ริเริ่มใหม่อัปมาทมันก็ไปช่วยไอ้สิ่งที่มีอยู่ให้มันลุกขึ้นมานะขยับขยื่นทำงานนี่มันมาปลุกไอ้เจ้าโยนิโสมนสิการนี่ทำได้ยากนั่นก็เลยช่วยได้ดีแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ทั้งกระบวนอันนี้กัลยาณมิตรตานี่ก็ได้ทั้งกระบวนเลยนะเป็นหัวกระบวนอันแรกก็มาช่วยชักนำทั้งชุดส่วนโยนิโสมนสิการอยู่ข้างในก็ชักนำได้ทั้งชุดเช่นเดียวกันนะอันนี้ฝ่ายกัลยาณมิตรตานี่นอกจากว่าจะชักนำทั้งชุดนี้ก็คือว่าถ้าพูดโดยทั่วไปกัลยาณมิตรนี่จะมาเป็นแบบอย่างจะมาช่วยนำให้ตัวเด็กเนี่ยได้พัฒนาในด้านต่างๆซึ่งอยู่ที่ความสามารถของกัลยาณมิตรนั้นอย่างกัลยาณมิตรสูงสุดได้แก่พระพุทธเจ้านี่ก็สามารถทำให้คนที่มีปัญญามากแล้วแต่ว่ามีเหมือนกับขนตาบังอยู่หรือว่ามีธุลีบังในตาอยู่มาเขี่ยออกนะทำให้ได้ตรัสรู้เลยหรือว่ามาสามารถฝึกคนที่เขาฝึกกันไม่ค่อยได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรนี่ก็โยงเข้าหาไตรสิกขาถ้าพูดโดยย่อก็เท่ากับช่วยพัฒนาคนอื่นโดยเฉพาะพัฒนาเด็กนี่ทั้งในแง่พฤติกรรมที่เราเรียกว่าเรื่องศีลทำให้พฤติกรรมดีงามแล้วก็พัฒนาด้านจิตใจแล้วก็พัฒนาด้านปัญญาอันนี้พูดโดยสรุปเลยใช่ไหมมันพัฒนาอะไรก็ตามรวมแล้วมันก็พัฒนา3ด้านเนี่ยกัลยาณมิตรก็มีหน้าที่อันเนี้ยพัฒนาศีลสมาธิปัญญาหรือพัฒนาพฤติกรรมพัฒนาจิตใจและพัฒนาปัญญาแต่จุดเน้นที่สำคัญมากก็คือเน้นคุณสมบัติชุดที่เรียกว่าบุพนิมิตแห่งมรรคเนี่ย7ประการแล้วท่านเน้นหนักเข้าไปอีกก็มาเน้นเรื่องโยนิโสมนสิการเนี่ยถ้าหากว่ากัลยาณมิตรมาเจาะปลุกเร้าชักนำให้เกิดโยนิโสมนสิการนี่ได้เป็นดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่ากัลยาณมิตรนั้นเป็นปัจจัยภายนอกอย่างที่ทราบอยู่แล้วอันนี้ตราบใดที่เด็กยังไม่มีโยนิโสมนสิการก็ต้องอาศัยผู้อื่นยังไม่เป็นอิสระพึ่งตนเองไม่ได้มีกัลยาณมิตรเช่นพ่อแม่ดีมีครูอาจารย์ดีหรือมีเพื่อนใกล้ชิดที่ดีคอยชักนำคอยหนุนคอยชี้แนะทำให้เกิดปัญญาทำให้ได้คติอะไรจากสิ่งต่างๆแต่ก็เป็นผู้อื่นถ้าตัวเองอยู่คนเดียวทำไม่ได้นี่ต้องอาศัยผู้อื่นขึ้นต่อผู้อื่นต้องพึ่งเขายังพึ่งตัวเองไม่ได้ยังไม่ปลอดภัยความสัมพันธ์กับกัลยาณมิตรก็อาศัยศรัทธาถ้าเรามีศรัทธาต่อกัลยาณมิตรหรืออย่างเด็กเนี่ยเด็กมีศรัทธาต่อพ่อแม่เชื่อฟังเห็นความสำคัญของพ่อแม่เห็นว่าพ่อแม่นี้เก่งโดยปกติแล้วเด็กๆเนี่ยจะเอาพ่อแม่นี้เป็นแบบอย่างเชื่อถือเป็นคนที่ยอดประเสริฐสุดดังนั้นเขาก็มีความเชื่อฟังก็อาศัยศรัทธาเนี่ยไปถึงครูก็เหมือนกันถ้ามีศรัทธาเขาก็พร้อมที่จะเชื่อฟังการแนะนำชักจูงก็ได้ผลแต่ถ้าขาดศรัทธาซะเมื่อไหร่แล้วกัลยาณมิตรก็ทำหน้าที่ยากเพราะเด็กจะหันไปมองที่อื่นเช่นเด็กสมัยนี้มีปัญหาเยอะเพราะว่ามีทีวีเป็นต้นบุกเข้าไปถึงในบ้านในห้องนอนถ้าแกไปเชื่อฟังทีวีมากกว่าเชื่อฟังพ่อแม่หรือบางทีก็ไม่เชื่อฟังพ่อแม่จะเชื่อฟังเพื่อนมากกว่ามีเรื่องอะไรก็แทนที่จะปรึกษาพ่อแม่ก็ไปปรึกษาเพื่อนที่เพื่อนก็เลยชักจูงไปในทางเสียหายเพราะเพื่อนก็มีประสบการณ์น้อยอันนี้พ่อแม่ก็ไม่รู้จักวิธีที่จะพูดจาเป็นต้นเด็กก็ยิ่งเหินห่างอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่ก็ไม่ได้ประโยชน์จากกัลยาณมิตรนั่นก็ทำไงจะให้มีคุณสมบัติของกัลยาณมิตรเองด้วยพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสย้ำมากเรื่องคนที่จะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรนี่ให้มีคุณสมบัติอย่างโน้นอย่างนี้อย่างชุดที่
ก็มี7ข้อเหมือนกันนะกัลยาณมิตรธรรมมี7ข้ออย่างเดียวกับบุพนิมิตแห่งมรรคพระพุทธเจ้าตรัสไว้แม้แต่เป็นอาจารย์ให้กรรมฐานก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรมีปิโยน่ารักคารุน่าเคารพภาวนีโยน่าเจริญใจหมายความว่าเป็นผู้ที่ควรแก่การภูมิใจของศิษย์หรือของลูกเป็นต้นเป็นตัวอย่างได้วัตตาเป็นนักพูดเป็นผลรู้จักพูดว่าจะนักขโมเป็นผู้อดทนต่อถ้อยคำคัมภีรัญจกถังกัตตาเป็นผู้รู้จักแถลงเรื่องลึกซึ้งมีอะไรยากลึกซึ้งก็พูดให้เข้าใจได้ทำของยากให้เป็นของง่ายโนจัตฐานเนนิโยชเยไม่ชักนำไปในทางที่เสียหายหรือในเรื่องราวที่เป็นไปไม่ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างพระพุทธเจ้าจะเน้นเพราะว่าในสังคมมนุษย์นี้อย่างที่พูดกันมาแล้วคนที่จะมีโยนิโสมนสิการเองนี่หาได้ยากเหลือเกินนั้นมนุษย์โดยทั่วไปโดยเฉลี่ยแล้วต้องอาศัยกัลยาณมิตรนั้นระบบของสังคมนี่เราจึงเน้นคุณสมบัติข้อกัลยาณมิตรตาทั้งคนอื่นมาทำหน้าที่ช่วยเป็นกัลยาณมิตรทางให้เด็กเองนี่พยายามเลือกหากัลยาณมิตรให้ได้ก็แปลว่าตัวเชื่อมก็อยู่ที่ศรัทธาเนี่ยถ้าศรัทธามาเชื่อมแล้วก็จะทำให้ทำงานได้ผลแต่กัลยาณมิตรต้องมีคุณสมบัติดีต้องเป็นผู้พัฒนาดีแล้วทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาแล้วก็พัฒนาความสามารถในการมาสัมพันธ์กับผู้อื่นในการช่วยชักนำเขาอย่างพระพุทธเจ้าที่เป็นยอดกัลยาณมิตรนี่เพราะมีทศพลญาณเลยทศพลญาณนี่มีปัญญาในการที่จะทำหน้าที่ช่วยแนะนำสั่งสอนผู้อื่นยกตัวอย่างเช่นมีความรู้เข้าใจตัวคนที่พระองค์จะไปทรงสั่งสอนมีญาณรู้จักบุคคลรู้จักแยกความแตกต่างระหว่างบุคคลเช่นรู้ว่าคนนี้มีหลายแบบหลายประเภทบางครั้งพระองค์อย่างตอนตรัสรู้ใหม่ๆตอนใกล้จะออกไปทรงประกาศพระศาสนานี่ก็ทรงพิจารณาสัตว์โลกมองเห็นเป็นบัว3เหล่านะแล้วอัตถกถาก็มาเพิ่มเป็น4เหล่านะในพระไตรปิฎกนั้นมี3เหล่านะบัวมี3เหล่าเพราะว่าอัตถกถาท่านก็ไปเพิ่มให้เป็นเหล่าที่4เป็นเหล่าที่4นี่ไม่มีวันได้โผล่พ้นน้ำและเป็นภักษาของปลาและเต่านะแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงบุคคล4ประเภทนี่แหละเป็นเหตุให้อัตถกถาเอามาขยายเป็นบัว4เหล่าบุคคล4ประเภทที่ว่ามีอุคติตันยูผู้ที่รู้เข้าใจเพียงเขายกหัวข้อขึ้นมาพอครูอาจารย์หรือใครพูดหัวข้อเท่านั้นแหละคนแบบนี้ปั๊บเข้าใจทันทีนะไม่ต้องไปขยายความแล้วคล้ายๆเขาพร้อมที่จะเข้าใจอยู่แล้วแต่มันไม่ทันมันนึกถึงเรื่องหัวข้อหรือประเด็นนี้นะการยกประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นเพียงไปจี้จุดให้เขามองเห็นแง่มุมเท่านั้นเองเพราะนั้นคนพวกนี้นั้นพอเขายกประเด็นขึ้นมาพูดปั๊บนี่เข้าใจทันทีนะอันนี้2วิปจิตัญญูนี่ผู้รู้ต่อเมื่อเขาขยายความยกหัวข้อขึ้นมายังไม่เข้าใจต้องขยายความแล้วก็ต่อไปก็นัยยะขยายความทีเดียวก็ยังไม่เข้าใจพวกนี้ต้องค่อยๆแนะค่อยๆนำต้องหาวิธีช่วยต่างๆเราพูดกันทั่วไปก็เวไนยพระพุทธเจ้าอกทรงสั่งสอนเวนยสัตว์ก็คือสัตว์ที่พอแนะนำกันได้โดยเฉพาะก็หมายถึงมนุษย์นี่แหละอย่างที่เคยบอกแล้วว่าคำว่าสัตว์ในพุทธศาสนานี่มุ่งเอามนุษย์เป็นสำคัญนี่พวกนัยยะนี่ก็พวกที่พอจะแนะนำได้ก็ค่อยๆฝึกค่อยๆปรือกันไปค่อยๆหาอุบายวิธีมาแนะนำจนในที่สุดก็บรรลุผลสำเร็จได้สุดท้ายก็ปัฏฐปรมะแปลว่าผู้ที่มีบทเป็นอย่างยิ่งได้แค่ตัวบทก็อย่างนกแก้วนกขุนทองตัวข้อความตัวแบบตัวหนังสือก็ท่องก็ได้แล้วก็ได้แค่นั้นนะได้แค่อ่านตัวบทเสร็จแล้วก็ไม่รู้เข้าใจความหมายพวกนี้ก็จะเรียกว่าแย่ที่สุดจะบรรลุธรรมได้ยากก็เรียกว่าในชาตินี้นั้นยังไม่ไหวแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้ทิ้งก็หมายความว่าจะต้องเอาใจใส่เขาช่วยเขาอย่างน้อยให้เขาได้พื้นไว้
ให้จำตัวบทได้ก็ยังดีต่อไปก็มีทางพัฒนาคือว่าไม่หมดหวังอ่ะไม่ท่านไม่ให้ทิ้งนะปัทถปรมะเนี่ยเดี๋ยวจะนึกว่าโอ้พวกนี้เป็นภักษาและปลาทัดเต่าเพื่อเป็นอาหารของปลาและเต่าก็เลยปล่อยทิ้งไปเลยอันนี้ไม่ถูกเนี่ยท่านให้เอาใจใส่พยายามเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยสำหรับผู้สอนนี่ก็เป็น4ประเภทนี่แหละบุคคล4ประเภทพระพุทธเจ้าตรัสไว้คนละแห่งเรื่องบัว3เหล่านั้นตรัสไว้แห่งหนึ่งเรื่องบุคคล4ประเภทนี้ตรัสไว้แห่งอัตถถาท่านคงจะเอานัยยะของชุด4เนี่ยก็เลยไปพูดถึงบัว3เหล่าขยายเพิ่มอันสุดท้ายเป็นเหล่าที่4ขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลพระพุทธเจ้าตรัสไว้เยอะอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยอีกชุดหนึ่งก็คือชุดจริต6คนเรามีจริตต่างๆกันแม้แต่บำเพ็ญกรรมฐานก็ต้องเลือกกรรมฐานให้เหมาะพระพุทธเจ้าทรงสามารถในการสั่งสอนเพราะทรงทราบความแตกต่างระหว่างบุคคลอันนี้เป็นอันสำคัญอย่างหนึ่งในบรรดาทศพลญาณ10ข้อเป็นเรื่องของการรู้ความแตกต่างระหว่างบุคคลสัก2ข้อ2ข้อก็อันหนึ่งท่านเรียกว่านานาธิมุตติกญาณญาณอย่างรู้คนทั้งหลายซึ่งมีธาตุต่างๆกันคำว่าธาตุต่างๆนานาธิมุตติกญาณขอโทษไม่ใช่นานาธาตุญาณนานาธิมุตติกญาณญาณอย่างรู้คนที่มีอธิมุตแตกต่างกันอธิมุตแตกต่างกันหมายความว่ามีแนวโน้มเช่นความสนใจต่างๆกันทั้งที่อยู่ในระดับการพัฒนาอันเดียวกันก็มีความโน้มเอียงความพอใจสนใจในสิ่งต่างๆกันอย่างคนหนึ่งเป็นชาวนาก็อาจจะเป็นคนชาวนาที่มีปัญญาแต่แกก็สนใจไปด้านหนึ่งตามภูมิหลังของแกก็อาจจะสนใจเรื่องการปลูกข้าวการไถนาการเรื่องของดินเรื่องของการปลูกพืชพันธุ์อะไรไปทีนี้อีกคนหนึ่งเป็นนักปกครองนะก็สนใจในเรื่องของวิธีการบริหารการจัดการอะไรต่างๆไปนะอีกคนหนึ่งเป็นพราหมณ์เป็นนักวิชาการก็สนใจอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ละคนแม้แต่เป็นพราหมณ์ด้วยกันก็มีความสนใจไม่เหมือนกันมีแนวโน้มความคิดไม่เหมือนกันอันนี้เรียกว่านานาธิมุตติกญาณญาณอย่างรู้อธิมุตที่ต่างกันเนี่ยนี่ก็สำคัญจะสอนใครถ้ารู้อธิมุตของเขาเป็นยังไงก็จับจุดได้ก็สอนได้ผลทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอินทริยปโรปริยัตญาณก็คือญาณอย่างรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์รู้ความแตกต่างระหว่างบุคคลในแง่ของระดับการพัฒนาว่ามีอินทรีย์อ่อนอินทรีย์แก่อินทรีย์อ่อนต้องสอนอย่างหนึ่งอินทรีย์แก่ต้องสอนอย่างหนึ่งคนอินทรีย์อ่อนยังไม่พร้อมในเรื่องนี้ก็ต้องไปเตรียมเขารอเวลาให้เขาพร้อมบ้างหรือว่าไปใช้อุบายวิธีการในการที่บ่มอินทรีย์นะพระพุทธเจ้ามีธรรมะที่เรียกว่าบ่มอินทรีย์เขาอินทรีย์ยังไม่พอไม่พร้อมอ่อนไปจะเข้าใจเรื่องนี้ยังไม่ได้แล้วจะไปรอเขาอยู่ก็ช้าบ่มมันเลยนะบ่มอินทรีย์นะแต่บางกรณีต้องรอบ่มก็ยังไม่ได้นะต้องรอเอาหรืออะไรเอาสถานการณ์บางอย่างให้มาเจอให้ได้รับบทเรียนก็สุดแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทราบความแตกต่างในแง่ของอินทรีย์แก่อ่อนนะมีศรัทธามีศีลมีสุตะจาคะปัญญาไม่เท่ากันเป็นต้นการรู้ความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์ระดับการพัฒนาไม่เท่ากันความพร้อมของคนก็เป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะสอนให้ได้ผลก็ต้องสอนให้เหมาะกับอินทรีย์ของเขาเนี่ย2ญาณและใน10ญาณทศพลญาณพระพุทธเจ้ามีญาณรู้ความแตกต่างระหว่างบุคคลอินทรียปโรปริยัตญาณก็รู้ในแง่ของความแตกต่างในระดับการพัฒนาเรียกว่าแนวตั้งแนวตั้งนี่ต่างกันคนไหนอยู่ระดับไหนแล้วกันนานาธิมุตติกญาณนี่ทราบความแตกต่างของคนในแนวนอนในแนวนอนก็หมายความว่าระดับเดียวกันพัฒนามาอยู่ระดับเดียวกันแต่ก็ยังต่างกันอีกนะต้องทราบทั้ง2ด้านนะคนทั่วไปนี่จะรู้2อย่างนี่ยากนะเพราะนั้นการสอนของพระพุทธเจ้าจึงได้ผลมากเพราะว่าทรงเข้าใจคนที่ทรงเข้าไปเกี่ยวข้องดี
ว่าแต่ละคนเป็นยังไงจะใช้วิธีการสอนยังไงให้เหมาะเนี่ยเรื่องของกัลยาณมิตรนี่ก็เยอะนะเพราะนั้นครูนี่ก็เป็นผู้ที่ทำงานตามอย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมครูครูทั้งหลายก็มาทำหน้าที่เป็นครูตามอย่างพระองค์ก็เอาวิธีการของพระพุทธเจ้ามาใช้อย่างวิธีสอนก็ต้องฉลาดอีกไม่ใช่รู้เฉพาะตัวคนที่ไปสอนยังต้องรู้วิธีสอนอย่างวิธีสอนอย่างอริยสัจสี่อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะมันก็ทำให้การสอนนี้ได้ผลกัลยาณมิตรก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมนะในหมู่มนุษย์ที่มาอยู่รวมกันนี้เพื่อจะช่วยให้คนที่เกิดมาโดยเฉพาะคนอนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้รับประโยชน์จากวัฒนธรรมอารยธรรมไม่ต้องไปมัวเริ่มต้นลองผิดลองถูกกันใหม่คนเราลองเกิดมาคนรุ่นเก่าไม่ถ่ายทอดวัฒนธรรมไม่สั่งสอนให้ก็เหมือนคนป่าแหละใช่ไหมไม่ได้มีผิดกันเลยนะจะไปรู้อะไรล่ะไม่ได้รู้สักอย่างทำไม่ขีดก็ทำไม่เป็นใช่ไหมเนี่ยดังนั้นมันก็อะไรมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นดังนั้นก็เรื่องกัลยาณมิตรในเรื่องยิ่งใหญ่อย่างยิ่งในสังคมมนุษย์เพราะนั้นองค์ประกอบ7ข้อนี้ก็ในแง่ของสังคมมนุษย์ต้องมาเน้นข้อที่1กัลยาณมิตรตาที่ว่าคนส่วนใหญ่นั้นจะอาศัยโยนิโสมนสิการนี่ไปหวังได้ยากให้เขาเกิดมีขึ้นในตนเองนั้นมีน้อยก็จะต้องมองในแง่ของคนส่วนใหญ่ต้องอาศัยผู้อื่นกัลยาณมิตรนี่มาช่วยชักนำชี้แจงก็พัฒนาระบบขึ้นมาว่าทำไงจะให้กัลยาณมิตรทำงานได้ผลก็สร้างเป็นโรงเรียนสร้างเป็นสถาบันบางครั้งทำไปทำมาไม่ได้ความอีกแล้วโรงเรียนนี้สถาบันนี้มันไปแยกเด็กจากชุมชนจากชีวิตจริงพวกนักคิดก็มาบอกไม่ได้เลิกเถอะระบบโรงเรียนนะเอาระบบอยู่กับความเป็นจริงในธรรมชาตินะอย่างเรามองถึงการศึกษาในเมืองไทยเราสมัยก่อนเราก็ไม่มีชั้นเรียนอย่างยุคที่วัดเป็นศูนย์กลางของการศึกษาเนี่ยเด็กก็มาอยู่กับหลวงพ่อกับพระอาจารย์มาอยู่วัดก็เป็นโรงเรียนแต่ว่ามันไม่มีสถานที่ที่ชัดเจนใช่ไหมคือไม่เป็นตัวอาคารที่แยกเด็กออกไปจากชีวิตจริงเด็กก็อยู่ในวัดอยู่ในบรรยากาศของความเป็นอยู่ธรรมดานะไปช่วยหลวงพ่อไปประเคนภัตตาหารไปบิณฑบาตหลวงพ่อถือย่ามตามไปหรือถือบาตรตามไปนะหรือว่าเวลาหลวงพ่อจะไปไหนไปธุระไปเยี่ยมโยมลูกศิษย์ก็ถือย่ามหรือถืออะไรตามไปด้วยก็ไปอยู่ในชีวิตจริงหรือญาติโยมมาหาพระเด็กลูกศิษย์นี่ก็มาอยู่ใกล้ชิดคอยดูแลคอยฝึกหัดวิธีดำเนินชีวิตไปการร่วมสังคมฝึกหัดไปในตัวแล้วถึงเวลาเย็นหลวงพ่อก็อาจจะให้สอนเป็นพิเศษรู้วิชาหนังสือการรู้วิชาหนังสือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการศึกษาเดี๋ยวนี้เอาการรู้หนังสือมาเป็นการศึกษาไปเลยใช่ไหมอันนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งการศึกษาต้องรู้หนังสือไว้นะอ่านออกมานั่งกันที่หอสวดมนต์นั่งล้อมกันไปเนี่ยนั่งไปก็สอนกันไปมีอะไรเขียนก็เขียนกันไปนะมีเรื่องอะไรก็ว่ากันไปเหมือนชีวิตจริงพอเสร็จแล้วค่ำเดี๋ยวพอเด็กไปทานอาหารกันบางทีไปทานที่บ้านแล้วก็กลับมาใหม่แล้วกลับมาพอมืดค่ำสักหน่อยหลวงพ่อนอนเขนงอยู่ไอ้กงหน้ากุฏิบางทีหอสวดมนต์มานวดว่างั้นก็มานวดกันหลวงพ่อก็เล่านิทานชาดกบ้างอะไรบ้างให้ฟังประสบการณ์ของหลวงพ่อที่มีมาเด็กก็ได้รับความรู้ได้รับเรื่องของคติธรรมเรื่องของข้อแนะนำของหลวงพ่อไปในตัวมันเป็นชีวิตจริงดังนั้นการศึกษาแบบสมัยโบราณก็เป็นการศึกษาในชีวิตจริงแต่ว่าถ้าจะเอาเป็นวิชาชำนาญพิเศษนี่ก็จะได้น้อยการศึกษาสมัยใหม่จัดไปโรงเรียนสถาบันนี้ได้เก่งในแง่ความชำนาญพิเศษเฉพาะด้านสมัยก่อนก็ต้องอาศัยว่าไปฝากเนื้อฝากตัวกับอาจารย์หรือครูที่สอนวิชาช่างเป็นต้นเป็นเรื่องๆไปนะซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยนิธิสาปาโมกเมืองตักกศิลานนท์เป็นผู้ชำนาญพิเศษอันนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการศึกษาตอนหลังมันสับสนกลายไปว่าการรู้เรื่องวิชาหนังสือการเรียนศิลปะชำนาญพิเศษนี่เป็นการศึกษาไปซะนะส่วนในตัวการศึกษาที่จริงเลยเลือนหายไปการศึกษาที่แท้จริงมันก็คือการฝึกการดำเนินชีวิตที่ดีงามใช่ไหมที่เราพูดกันไปแล้วตั้งแต่ในบ้านในครอบครัวเนี่ย
ผู้ใหญ่ทุกคนก็ทำหน้าที่ช่วยเด็กในการพัฒนาตัวเองให้เขามีการศึกษาดังนั้นชีวิตจริงนี่แหละที่สำคัญมากเป็นการศึกษาที่ถูกต้องตามความหมายส่วนเรื่องของการเรียนในโรงเรียนในสถาบันอะไรต่างๆเป็นการเรียนหนังสือรู้วิชาหนังสือและก็การฝึกในศิลปะวิทยาเฉพาะอย่างที่ชำนาญพิเศษเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการศึกษาซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เน้นไปในแง่เฉพาะการหาเลี้ยงชีพด้วยซ้ำกลายเป็นวิชาการเหล่านั้นเป็นเครื่องมือหาเลี้ยงชีพก็เป็นส่วนย่อยของการดำเนินชีวิตอยู่ในข้อที่ว่าเป็นสัมมาอาชีวะแม้แต่เป็นสัมมาอาชีวะก็ยังทำไม่ค่อยได้เลยนะก็เป็นสักแต่ว่าให้เป็นเครื่องมือหาเลี้ยงชีพไปก็แล้วกันแต่ไม่ได้ดูความหมายว่าไอ้ที่เป็นสัมมาอาชีวะมันคืออย่างไรนะเป็นอาชีวะที่ว่าหนึ่งไม่เบียดเบียนก่อความเดือดร้อนเวรภัยแก่เพื่อนมนุษย์แก่สังคมสองยังแก้ปัญหาสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีงามและสังคมด้วยอันนี้จุดสำคัญเลยอาชีพทุกอย่างมีเพื่อแก้ปัญหาของสังคมแก้ปัญหาชีวิตหรือสร้างสรรค์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งต่อมาก็สัมมาอาชีพก็เป็นแดนของการฝึกฝนพัฒนาตัวเองด้วยอย่างที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้สัมมาอาชีพการเรียนวิชาในแง่อาชีพก็ไม่ได้คำนึงเลยเรื่องเหล่านี้ใช่ไหมสักแต่ว่าให้ได้เรียนวิชาไปหาเลี้ยงชีพก็พอแล้วเนี่ยเพราะนั้นมันก็แคบมากการศึกษาสมัยปัจจุบันนี้แล้วก็อย่างที่เคยพูดว่าในเมื่อความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับความมุ่งหมายของชีวิตไม่ถูกต้องไม่รู้ว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกฝนพัฒนาจะมีชีวิตที่ดีงามด้วยการฝึกฝนพัฒนาก็นึกแต่ว่ามนุษย์นี่ก็คือจะต้องหาผลประโยชน์มาเสพต้องได้ผลประโยชน์เยอะๆใช่ไหมในการศึกษาก็เลยกลายเป็นเครื่องมือพัฒนาความสามารถที่จะหาสิ่งเสพมาบำเรอความสุขเท่านั้นเองและการศึกษาไปมามีความหมายอย่างนี้เยอะเลยนะเดี๋ยวนี้คนไม่น้อยมองแค่นี้การศึกษาทำไมล่ะเก่งในการที่จะไปหาเงินหาทองมาซื้อสิ่งของมาบำเรอตัวเองใช่ไหมก็เรียกว่าการศึกษามีความหมายแค่เป็นว่าเป็นการพัฒนาความสามารถที่จะหาสิ่งเสพหรือวัตถุบริโภคมาบำเรอความสุขของตนเองก็ไม่ได้พัฒนาความสามารถภายในเช่นศักยภาพในการที่จะมีความสุขใช่ว่าการศึกษามันมีความหมายอีกด้านหนึ่งว่าการศึกษาคือการพัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขอันนี้ไม่มีก็เลยจบกันเลยยิ่งเรียนไปศึกษาไปก็ยิ่งเป็นคนขาดความสุขเป็นคนหมดความสามารถในการมีความสุขเป็นคนที่สุขได้ยากแทนที่จะสุขง่ายขึ้นปัญหาก็ตามมาหมดเพราะว่ารวมแล้วก็คือว่าการศึกษานี่มันไม่ใช่เป็นการศึกษาที่เกิดจากฐานของความรู้เข้าใจความจริงของโลกและชีวิตแล้วก็ไม่เป็นการศึกษาที่พร้อมทุกด้านเป็นบูรณาการพฤติกรรมจิตใจและปัญญาไม่เกิดจากความเข้าใจทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวธรรมชาติของมนุษย์เองนะแล้วก็แยกส่วนออกมาเป็นความชำนาญพิเศษพรากเด็กหรือตัวผู้ศึกษาออกจากสังคมออกจากสิ่งแวดล้อมออกจากชีวิตที่เป็นอยู่จริงนะนั่นก็จะต้องมองหาประโยชน์ใช้ประโยชน์สิ่งเหล่านี้ให้ถูกต้องถ้าไปสุดโต่งก็จะกลายไปว่าเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ดีก็จะล้มเลิกไปหมดต้องระวังเหมือนกันเดี๋ยวไม่ได้ความแล้ว บอกว่าโรงเรียนเลิก มหาวิทยาลัยเลิกอันนี้ก็อาจจะไปสุดโต่งสิ่งเหล่านี้มีแต่รู้ตามเป็นจริงว่ามันมีเพื่ออะไรมีประโยชน์อย่างไรโรงเรียนก็ดีสำหรับให้รู้วิชาหนังสือแล้วก็เพิ่มองค์ประกอบปัจจัยที่ขาดไปมหาวิทยาลัยก็ดีทำให้ชำนาญพิเศษดีแต่ว่ามันไม่บริบูรณ์ต้องเพิ่มการศึกษาด้านอื่นการศึกษาจะได้บริบูรณ์เต็มตามความหมายของมันอย่าไปจำกัดแค่การเรียนในชั้นเรียนและในมหาวิทยาลัยนี่ก็กิจกรรมของสังคมนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะก็คือระบบกัลยาณมิตรเองหมายความว่าเรามีหลักกัลยาณมิตรแล้วทำไงจะให้กัลยาณมิตรนี่เกิดมีเป็นจริงในสังคมก็เลยจัดตั้งระบบกัลยาณมิตรขึ้นมานั้นระบบการศึกษากระบวนการศึกษากิจการการศึกษาของรัฐของสังคมทั้งหมดก็คือระบบกัลยาณมิตรจัดตั้งนั่นเองนะไม่ใช่อะไรอื่นถ้าทำได้สำเร็จก็คือว่าจะให้กัลยาณมิตรมาทำหน้าที่อย่างได้ผลแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็จะต้องมาช่วยกันทำหน้าที่ให้ดีโดยเฉพาะปัจจุบันก็สื่อมวลชนเนี่ยมีอิทธิพลอย่างสำคัญอย่างที่พูดว่าเข้าไปยึดครองอำนาจ
ครอบครองดินแดนของพ่อแม่ในบ้านก็ยังได้นะแย่งบทบาทของพ่อแม่ไปทำแต่ว่าพอแย่งไปแล้วไม่ได้ทำได้ดีทำให้เสียซะอีกนะก็เลยยิ่งแยกกันไปกันใหญ่เอาละครับถึงยังไงก็ตามกัลยาณมิตรก็ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกยังต้องพึ่งพายังต้องอาศัยศรัทธามาเป็นตัวเชื่อมนะถ้าศรัทธาไปอยู่ที่มิตรอันไหนนะเด็กก็จะไหลไปตามมิตรนั้นเช่นอย่างปัจจุบันนี้เด็กมีศรัทธาต่อทีวีมากนะเพราะฉะนั้นอิทธิพลทีวีก็จะเต็มที่เลยเด็กศรัทธาต่อพ่อแม่ครูอาจารย์น้อยลงปัจจุบันนี้ก็เลยไปเชื่อฟังทีวีมากกว่าเพราะนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์จะต้องสร้างศรัทธาเกิดขึ้นเพื่อให้กระแสในการที่จะได้รับอิทธิพลจากกัลยาณมิตรนั้นมันมีกำลังเพียงพอนะเพราะฉะนั้นแล้วเด็กก็จะออกไปนอกลู่นอกทางไปศรัทธาทีวีไปศรัทธาเพื่อนซะนะไปศรัทธาเพื่อนดีไม่ดีก็ไปยาเสพติดไปเลยถ้าเพื่อนไม่ดีรวมแล้วก็คือยังเป็นระบบพึ่งปัจจัยภายนอกตราบใดที่ยังต้องอาศัยกัลยาณมิตรเด็กก็ยังพึ่งตัวเองไม่ได้จริงและยังไว้ใจเต็มที่ไม่ได้เพราะนั้นก็เลยต้องไปเอาข้อสุดท้ายมาถ้าเมื่อไรเด็กได้มีโยนิโสมนสิการในตัวเองคิดเองเป็นคราวนี้แล้วก็ได้ความละพึ่งตนเองได้นะเพราะนั้นจุดหมายของเราจึงอยู่ที่ข้อโยนิโสมนสิการเพราะเป็นปัจจัยภายในนะซึ่งจะทำให้เด็กนี้สามารถหาความรู้หาความจริงจากสิ่งทั้งหลายได้และหาประโยชน์เอาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใครทำได้อย่างนี้ก็พึ่งตนเองได้เป็นอิสระนี่คือจุดหมายพอมีโยนิโสมนสิการก็พึ่งตนเองได้มีแนวความคิดมีปัญญาพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริงก็ปลอดภัยพ่อแม่ครูอาจารย์ก็มั่นใจต่อเด็กต่อลูกศิษย์ได้เลยนี่ก็เป็นเรื่องของระบบของบุพนิมิตแห่งมรรคนะก็มี7ข้อโยนิโสมนสิการนี่น่าจะสำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดสิฮะเป็นปัจจัยภายในที่ทำให้พึ่งตนเองได้เป็นอิสระถ้าตราบใดยังต้องอาศัยกัลยาณมิตรมันก็ต้องพึ่งพายังไว้ใจไม่ได้นะฮะเพราะเด็กมันยังไม่สามารถที่จะคิดด้วยตนเองนะไม่สามารถเดินเข้าสู่ทางที่ถูกต้องด้วยตนเองแท้จริงยังต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นกัลยาณมิตรมาช่วยนั่นข้อนี้กับข้อกัลยาณมิตรมันก็ปรับสมดุลกันอยู่ในตัวได้นะโยนิโสมนสิการสูงก็อาจจะพึ่งกัลยาณมิตรน้อยก็ใช่สิฮะพึ่งกัลยาณมิตรน้อยทีนี้ถ้าคนทั่วไปเพราะว่าเราจะไปหวังกัลยาณขออภัยหวังโยนิโสมนสิการจากคนทั่วไปนี่ยากใช่ไหมคนโดยมากเราจะต้องอาศัยกัลยาณมิตรแล้วก็เลยมาประสานกันโดยวิธีที่เคยพูดไปแล้วนะเพื่อให้2ตัวนี้มาช่วยกันก็กัลยาณมิตรก็พยายามจัดสิ่งแวดล้อมระบบข่าวสารข้อมูลอะไรต่างๆให้เด็กเนี่ยเจอสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมใช่ว่าเราจัดวินัยขึ้นมาวินัยมันก็คือการที่ว่าจะให้กัลยาณมิตรเนี่ยทำงานได้ผลหมายความหมายหนึ่งของมันจัดระบบสังคมเพื่อจะให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างมนุษย์คนรุ่นผู้ใหญ่พ่อแม่ครูอาจารย์จะได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้เต็มที่การทำหน้าที่กัลยาณมิตรในแง่วินัยก็เช่นว่าตัดโอกาสที่จะทำให้เด็กถูกชักจูงไปในทางที่เสียออกวินัยนี่มันมีทั้งในแง่ที่ว่ากั้นปิดโอกาสที่จะทำให้ชักนำไปในทางเสียหายในทางลบนี่ตัดออกแล้วก็ส่งเสริมโอกาสในการที่จะพัฒนาในการที่จะได้สิ่งที่ดีงามใช่ไหมวินัยนี่เราพยายามจัดสิ่งที่ดีให้กับเด็กเพราะนั้นกัลยาณมิตรนี่ก็จะมาเป็นแง่ในการที่ว่าตั้งใจจัดสรรสภาพแวดล้อมเช่นข่าวสารข้อมูลที่ดีที่สุดให้แก่เด็กนี่เป็นคติของฝ่ายกัลยาณมิตรนะว่าจัดสรรที่ดีที่สุดจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่เด็กนะแล้วเสร็จแล้วฝ่ายโยนิโสมนสิการก็กลายเป็นตรงข้ามบอกว่าพัฒนาในตัวเด็กให้สามารถหาความรู้ความจริงและประโยชน์ได้จากสิ่งที่เลวที่สุดจากสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆที่เลวที่สุดไม่ได้เรื่องเนี่ยถ้าเด็กมีโยนิโสมนสิการก็หาประโยชน์หาความจริงได้ถ้ามิฉะนั้นแล้วมหาบุรุษไม่เกิด
พระมหาบุรุษนี่เดินมาไปเกิดในยุคที่มันแย่ อย่างพระพุทธเจ้าเขามีทุกข์มีความเดือดร้อนมากกลับสามารถที่จะหาคติหาความรู้หาความจริงหาความดีงามจากสภาพเช่นนั้นแล้วมาช่วยคนอื่นนั้นสองอันนี้ก็จึงมาบรรจบนะฮะประสานกันในแง่ที่ว่ากัลยาณมิตรจัดสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่เด็กโยนิโสในการพัฒนาในตัวเด็กให้หาความรู้ความจริงและประโยชน์ได้จากสิ่งที่เลวที่สุดนะกลับกันถ้าได้สองอันนี้สบายเลยนี่จะเอาอย่างเดียวก็ไม่ได้เป็นนึกแต่คติว่าจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่เด็กโธ่เด็กมันจะไปเจอสิ่งที่ดีที่สุดมันอยู่กับเราตลอดเมื่อไหร่ล่ะอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครูอาจารย์ตลอดเมื่อไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ออกไปมันก็ไปเจอสิ่งที่ชั่วที่ร้ายแล้วไว้ใจได้หรือเด็กพึ่งตัวเองไม่ได้อันนั้นก็ต้องพัฒนาในตัวเด็กให้เอาประโยชน์ได้จากสิ่งที่เลวที่สุดด้วยถ้าได้อย่างนั้นก็สบายไปเลยนี่เดี๋ยวนี้มีคติไปถึงก็ใช้คำว่าสิทธิเรียกว่าบอกเด็กมีสิทธิที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดจากสังคมอันนี้ก็เป็นเรื่องสมมติของมนุษย์คือพยายามที่จะสร้างความรู้สึกผูกพันความรู้สึกรับผิดชอบของสังคมของผู้ใหญ่ที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่เด็กนะอันนี้ก็เป็นคติกันไปเป็นเรื่องของความพยายามของมนุษย์ในการสร้างสรรค์สังคมแต่ว่าต้องรู้ความจริงว่าที่จริงมันไม่ได้มีสิทธิ์มีสุดอะไรนะเรื่องสิทธินี่มันเป็นเรื่องสมมติทั้งสิ้นนะในคติของธรรมชาติมันไม่มีสิทธิอะไรหรอกนะเดี๋ยวนี้เราก็พูดว่าคนทุกคนมีสิทธิในชีวิตและทรัพย์สินถูกไหมฮะอันนี้เป็นกฎหมายเป็นข้อสมมติของมนุษย์ลองไปอ้างกับเสือสินะเข้าป่าไปเจอเสือบอกข้ามีสิทธิ์ในชีวิตของข้านะแกไม่มีสิทธิ์จะมากินข้าวกันใช่ไหมแล้วก็เสือไม่ฟังใช่ไหมเนี่ยดังนั้นจะไปอ้างสิทธิ์นะสร้างสิทธิ์อะไรก็ตามที่ดินที่เดินเนี่ยไฟป่าน้ำท่วมไม่ฟังทั้งนั้นเนี่ยไอ้นี่ของดินที่ดินของข้าที่ดินแปลงนี้ฉันมีสิทธิ์ฉันเป็นเจ้าของแกจะมายุ่งน้ำป่ามาโครมคลามหมดต้นไม้ไม่ฟังทั้งนั้นใช่ไหมสิทธิโดยธรรมชาติมันไม่เกี่ยวกันสิทธิเป็นเรื่องของมนุษย์ผู้เจริญแล้วมาบัญญัติกันเพื่อให้สังคมของตนอยู่ได้ดีนะเป็นความสามารถพิเศษของมนุษย์เป็นเครื่องหมายของอารยธรรมดังนั้นพุทธศาสนาจึงให้ความสำคัญแก่สมมตินี่เป็นความสามารถพิเศษของมนุษย์นะฮะไม่ใช่สิ่งเหลวไหลแต่ว่ารู้ด้วยว่ามันไม่ได้จริงตามธรรมชาติแท้แต่ว่าถ้ามนุษย์ไม่มีความสามารถในสมมติในอารยธรรมไม่เกิดสมมตินี่เป็นความสามารถพิเศษของมนุษย์ทำให้เกิดอารยธรรมสัตว์ชนิดอื่นมันรู้จักสมมติเมื่อไหร่ใช่ไหมมันไม่รู้จักมันก็อยู่ไปตามธรรมชาติพื้นฐานอย่างนั้นแต่มนุษย์นี่มีความสามารถสมมติตั้งวินัยที่เป็นสมมติอันใหญ่ที่สุดขึ้นมาทำให้มีระบบระเบียบการในสังคมมนุษย์ทำให้อารยธรรมเกิดขึ้นเจริญงอกงามนั้นสมมตินี่แหละเป็นลักษณะพิเศษของมนุษย์เป็นความสามารถสร้างสรรค์อารยธรรมแต่ก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้มนุษย์พลาดพอมนุษย์สร้างสมมติขึ้นมาด้วยความสามารถพิเศษของตัวเองแล้วเกิดติดหลงสมมติแปลกแยกจากความจริงในธรรมชาติอีกจบกันตรงนี้เลยเพราะหลงสมมติก็เป็นอันว่าถ้าเข้าไม่ถึงความจริงของธรรมชาติตอนนี้ก็คือความพินาศของมนุษย์แต่ถ้าตราบใดที่มนุษย์นี่ฐานยังอยู่ก็คือว่าเข้าถึงความจริงของธรรมชาติพร้อมกันนั้นใช้ความสามารถนั้นมาสร้างสมมติให้สอดคล้องกับความจริงของธรรมชาติด้วยความรู้เท่าทันเข้าใจเหตุผลในการสมมติของตนเองและอยู่ได้อย่างดีเขาเรียกว่าอยู่อย่างรู้ทันสมมติไม่หลงสมมติไม่เป็นท่าของสมมติเข้าถึงธรรมะคือตัวความจริงแท้ในธรรมชาติตลอดเวลาชีวิตสังคมก็อยู่ได้ด้วยดีปัญหาของอารยธรรมปัจจุบันของมนุษย์ก็คือว่าพอมีความสามารถพิเศษสมมติแล้วสมมติเลยไม่มาโยงกับความจริงในธรรมชาติแล้วหลงติดสมมติพาหายนะเข้ามาอย่างที่ต้องพูดว่าปัจจุบันเนี่ยกำลังเป็นอย่างนั้นนะมนุษย์นี่แม้แค่ทำงานทำการก็ติดอยู่ในแค่สมมติและไม่สามารถโยงระบบการทำงานของตนเองในอาชีพเนี่ยไปเข้าถึงความจริงแท้ในธรรมชาติได้อย่างที่ยกตัวอย่างบ่อยๆเช่นว่ากฎธรรมชาติว่าทำสวนปลูกต้นไม้ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามนี่กฎธรรมชาติใช่ไหม
กฎมนุษย์นี่สมมติซ้อนขึ้นมาว่าทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทใช่ไหมนี่กฎมนุษย์การทำสวนเป็นเหตุการได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลนี่เป็นกฎมนุษย์สมมติแล้วก็การทำสวนเป็นเหตุต้นไม้เจริญงอกงามเป็นผลนี่เป็นกฎธรรมชาติ2 อันนี้ซ้อนกันอยู่เราตั้งกฎสมมติขึ้นมาว่าให้ทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทเพราะอะไรเพราะเรารู้ความจริงของธรรมชาติว่าทำสวนแล้วต้นไม้เจริญงอกงามไอ้สิ่งที่เราต้องการคือต้นไม้เจริญงอกงามถูกไหมเมื่อเราต้องการต้นไม้เจริญงอกงามเราก็ต้องทำสวนแต่นี้มนุษย์ฉลาดเพื่อจะให้การทำสวนนี่เป็นจริงเป็นจังมีคนทำหน้าที่มีการแบ่งงานกันทำแล้วเขาไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นอยู่เขาได้ตั้งใจทำงานทำสวนเต็มที่เราก็เลยตั้งกฎสมมติของมนุษย์ซ้อนขึ้นมาว่าทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทแกไม่ต้องไปห่วงเรื่องทำมาหากินแล้วแกตั้งใจทำสวนไปนะก็เลยกฎมนุษย์นี่เป็นกฎสมมติขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ต้องการผลตามกฎธรรมชาติกฎมนุษย์ก็ไปเสริมกฎธรรมชาติทำให้เราได้ผลที่ต้องการตามกฎธรรมชาติใช่ไหมนี่คือถ้าหากว่ามันเป็นไปตามนี้ผลที่ต้องการก็เกิดขึ้นนี่คืออารยธรรมมนุษย์ที่สามารถสร้างกฎสมมติมีระบบการทำงานเป็นวินัยทำให้คนเนี่ยทำงานทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทนี่เป็นความสามารถพิเศษของมนุษย์แต่ว่าต้องโยงไปถึงความจริงของธรรมชาติก็คือว่าแกจะได้หายห่วงกังวลเรื่องการหาเงินหาทองมาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวแกได้ตั้งใจทำสวนแต่คนที่ทำสวนนั้นจะต้องมีใจที่มุ่งผลตามกฎธรรมชาติคือทำสวนด้วยอยากให้ได้ต้นไม้เจริญงอกงามรักเหตุผลตามกฎธรรมชาติต้องการผลตามกฎธรรมชาติตราบใดที่คนทำสวนยังรักต้องการผลที่เป็นจริงตามกฎธรรมชาติคืออยากให้ต้นไม้เจริญงอกงามทำสวนด้วยความต้องการนั้นอยู่แล้วกฎสมมตินี้ก็จะมาหนุนให้เขาทำงานได้ผลจริงตามที่เราต้องการก็คือทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามแต่ถ้าเมื่อไรคนสวนมาหลงสมมติก็คือว่าไม่ได้นึกถึงแล้วเรื่องว่าทำสวนนั้นทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามเอาแต่เพียงว่าทำสวนแล้วเป็นเหตุแล้วได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลทำสวนเพื่อให้ได้เงินเดือน 5,000 บาทอย่างเดียวก็หลงสมมติพอหลงสมมติปั๊บตัดขาดแปลกแยกจากความจริงของธรรมชาติไม่ต้องการต้นไม้เจริญงอกงามทำสวนด้วยความจำใจแล้วโอ้ตัวฉันต้องการเงินเดือน 5,000 บาททำสวนเป็นเหตุเงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลต้องการอยู่แค่นี้ใจไม่นึกถึงเลยเรื่องต้นไม้เจริญงอกงามตัวเองใจไม่เป็นสุขแหละเพราะใจอยู่ที่ผลสมมติคือเงินเดือน 5,000 บาทนั้นการทำสวนกลายเป็นความทุกข์ทรมานจำใจทำไม่ตั้งใจไม่เต็มใจทำเป็นความทุกข์ไม่ตั้งใจทำงานไม่ได้ผลอีกเสียหมดเลยเพราะนั้นเมื่อมนุษย์เจริญในอารยธรรมสร้างสมมติขึ้นมาแล้วกลับหลงสมมติเสียนั่นก็คือความพินาศของมนุษย์เองที่แปลกแยกจากความจริงของกฎธรรมชาติก็ตัดขาดจากตัวธรรมะใช่ไหมเหลืออยู่แต่วินัยแล้ววินัยนั้นขาดความหมายวินัยก็คือสมมตินั้นขาดความหมายไปแล้วทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทนี่เป็นวินัยกฎสมมติของมนุษย์แล้วไม่มีความหมายโยงไปถึงธรรมะที่เป็นผลตามกฎธรรมชาติก็คือมนุษย์นั้นอยู่อย่างเรียกว่าแปลกแยกจากธรรมชาติขาดความสุขที่ควรจะมีโดยธรรมชาติไปเสียและทำให้ระบบสังคมนั้นแปรปรวนวิปลาสก็เสื่อมเพราะฉะนั้นจุดนี้ตอนนี้อารยธรรมมนุษย์กำลังถึงจุดนี้นะเป็นไปทั่วหมดเลยนั่นก็ถ้ายังขืนอยู่ในภาวะนี้ก็บอกได้เลยว่ากำลังจะไปสู่ความพินาศนะนอกจากจะกลับตัวได้ลักษณะที่มันจะไปสู่ความพินาศนี่อาจจะผิดถึงสมดุลอย่างหนึ่งของธรรมชาติใช่ไหมครับมันเรื่องธรรมชาติมันไม่มีอะไรธรรมชาติมันไม่มีเสียหายละธรรมชาติมันไม่มีเสื่อมมีเจริญเราบอกว่าธรรมชาติเสื่อมโทรมมันไม่ได้เสื่อมได้โทรมมันก็เป็นของมันตามเหตุปัจจัยใช่ไหมมันเป็นความเสื่อมโทรมในสายตามนุษย์อะไรที่มันไม่เกื้อหนุนต่อมนุษย์เราไม่ชอบใจมันเราก็บอกมันเสื่อมอะไรที่เราชอบเราก็บอกเจริญนะก็เป็นต้องให้คำจำกัดความเรื่องของมนุษย์นี่ต้นไม้มันจะหมดมันจะแห้งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมมันก็เป็นภาวะตามเหตุปัจจัยก็เป็นไปของมันจนกระทั่งว่า
โลกนี้ลุกเป็นไฟทั้งโลกมันก็เป็นธรรมชาติอยู่นั่นแหละมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะมีอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวเลยว่าออกนอกเรื่องบุพนิมิตแห่งมรรคไปแล้วนะแต่มันโยงกันไปหมดนะตกลงว่าตัวสำคัญ7อย่างนี่แหละเป็นตัวนำเข้าสู่มรรคนะซึ่งจะต้องมันเน้นอย่าไปลืมอย่าไปมองข้ามมันแล้วก็ในบรรดา7ประการนี้ตัวแรกกัลยาณมิตรนี่สำคัญในสังคมมนุษย์ในหมู่มนุษย์ที่จะให้อยู่ร่วมกันได้ดีก็จะต้องเน้นว่าทำไงจะสร้างระบบกัลยาณมิตรให้ได้นะมันหมายถึงทั้งสังคมนะครับไม่ใช่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งมันหมายถึงตั้งแต่ผู้ปกครองประเทศนี่แหละถ้าได้กัลยาณมิตรมาก็สบายไปเยอะเลยทำไงเราจะได้ผู้ปกครองประเทศที่เป็นกัลยาณมิตรใช่ไหมนะมีคุณสมบัติของกัลยาณมิตรมีความเข้าใจหมู่มนุษย์ที่เขามาปกครองแต่ว่าท้ายที่สุดก็ในตัวแต่ละคนนี้ในขณะที่แม้สังคมไม่มีกัลยาณมิตรเลยไอ้เจ้าโยนิโสมนสิการมีในตัวใครคนนั้นก็ไปรอดคนนั้นก็สามารถจะบรรลุธรรมได้แม้แต่ในท่ามกลางของความเสื่อมโทรมความวิบัติต่างๆนะบางทีตอนวิบัตินั่นแหละเขากลับได้ประโยชน์ซะอีกอย่างคนที่จะตายบางทีบรรลุธรรมตอนตายเลยใช่ไหมหาประโยชน์ได้จากความตายเขาบอกแล้วว่าโยนิโสมนสิการนั้นทำให้มนุษย์สามารถพลิกกลับสิ่งที่ว่าร้ายให้กลายเป็นดีหาประโยชน์ได้จากสิ่งที่เลวทรามที่สุดมีอะไรสงสัยไหมครับหลวงลุงหัวเราะอะไรผมฟังเรื่องจากคุณด้วยทั้งหมดแล้วก็ผมชิบแล้วมันยากจังยากอะไรที่ยากเพราะมันไม่ช่วยกันไม่ต้องอย่างกัลยาณมิตรเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หาไม่ค่อยมีถึงมีมันก็ไม่ค่อยไปหากัลยาณมิตรกันใช่ไหมฮะเพราะมันไม่ได้เงินก็มาติดในสมมตินั่นเลยครับยากมันยุ่งเกี่ยวไปหมดเวลาเนี่ยผมมาคิดก็เราไม่ได้พัฒนาคนในแนวทางที่มันถูกต้องเลยเพราะว่าเราไปพัฒนาการศึกษาว่าคือการพัฒนาความสามารถหาสิ่งเสพบำเรอความสุขของตนใช่ไหมนี่พอแค่จุดนี้มันก็ไปแล้วมันก็เรรวนหมดเลยนะเพราะตั้งจิตผิดแล้วทิฏฐิมันผิดเลยมันทิฏฐิสัมปทาไม่ได้แล้วข้อ5หายไปเลยนะว่าคือเรียนคืออะไรเรียนคือเพื่อหาเงินได้เก่งว่างั้นใช่ไหมเนี่ยการศึกษาผิดความหมายทิฏฐิมันผิดเลยที่คุณอาจารย์ต้องระหว่างการตั้งเจตนาและการมีทิฏฐิอะไรควรจะต้องมาก่อนทิฏฐิมันเป็นตัวทำให้ตั้งเจตนามันเห็นอย่างไรมันเข้าใจอย่างไรก็ตั้งเจตนาตามนั้นถูกไหมก็เหมือนอย่างในข้อกลับไปที่มรรคสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะใช่ไหมสัมมาทิฏฐิมีความเป็นเข้าใจอย่างไรยึดถือเชื่ออย่างไรก็สัมมาสังกัปปะดำริคิดการตามนั้นใช่ไหมถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็มิจฉาสังกัปปะกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย wow. คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์คัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะ
พระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาภทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะส
สุตุทัสโสอายังธัมโมโลกัสสังขินาเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปัสสัมปันติทายโกสัมโพปันโตปัสสมโนโพตยังคานิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกปมันตโนรัญโยวิจยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวังคามิปุตตะโตวันตุตยันสโยยันตสังวันเนติกุณุนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมปโลกานุกรรมปโกวันตสังสารกรรมโนสัมปกรรมตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวินโทสัมปเทวะคารตตโมสัมภาสวัตริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังธนาสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวันทัสโยจะเนวันสัตตะสหัสสานิตตวานโลเกวินายโกโลกาโลกตโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัตตะสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจตุโสสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรต
นานิอาจุกโตจุตินทโรมันกโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัพพันนรังสิโยทัสสะหัสสะโลกธาตุโยภรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสตาอสิติรัตโนเพโทสันติสหัสสะอายุโกเรวโตนามาสัมพุทโธสัมภโลกุณตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสปิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังคเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสัมพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจตโธนราสะโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตถาสิติรัตโนเปโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังปรเตปภานาวุติวันสหหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติทุกขโตสัตเตโสปิสุทธิงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปทุโมตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสิภรันติทวาทัสโยชเนวัสสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเล
ตุโนสัตตาอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปาตติการังสีปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสรตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวุติวัสสหัสสานิอายุตาสมเหติโนโสติปุณโทการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวัสสหัสสานิทัตวานโลกาคณายโกโสติสัพพคุณโนเปโตสัพพโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังสุติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเปโตอันตตาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปากติการังสีปรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอาสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเสวะสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามาสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสัทธาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโตติโสโรกาคณายโกอนุปโมอัสสทิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตาสมเหติโนอาโรกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนพุทโตโลกาคณายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวเกนาวุติวัสสหัสสานิทัตวานโมเกมหายโสอุตตรันโตปะหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโน
สานังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตตติหัสสมุปเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสสมันตายโยชนะตะเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสพุนามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนมุตเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเพโทกกุสันโทมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคมนาสามพุทโธติงสหัสสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามสัมพุทโธธรรมราชาปปังกโรวิสติหัสสมุปเพโทวิสัสสหัสสอายุโกอนุปโมสมสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะชยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเพโทโพตโมสักกยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภาคยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัปปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมัยยามเหสโยทุเรติวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยาติโกสังสารสากราโลเกตาเรติจินโคจโรกิเลสชาลวิ
ทังสีวิสุทโธพุทธเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาธิคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะพะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตรโรอนาสวปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัสสิโยภัสสติโลจตากินายโยอนุตตรโรโลกาสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสวเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตตวานะปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนะตุระวันนิโนขีนาสวาวสิปุตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตรโรตสังโฆศีลสัมปันโนตตาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสัทธาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิโกตัสสะกลังนาคติโสลสิงสาลิโกตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังคุลิกมาเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรทุติโยอาคาสาวโกอิทธิมันตานังโสอาโคสัทธาโสติงกโรตุโนมหากัสสปัตเถโรปิโอตัสสะกนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวโกอารัญญวาสาภิรโตปังสุโกรตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติอนาปาติยาสเตกิจจายโก
วิโตวินยเยอาคเนกิโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินยเยปารมิปัตโตวินยโกจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเสโตภะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวสิตวานาปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสาทชนะโกกาลุทาเยมหิตติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเทโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจาโนภวนิสเนโหเทโรโสติงกโรตุโนละกุณตปัตติโยเทโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทาคินายโยอนุตตโรสุโพธิปุตตธรรมโนเตโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนยายีนังอุตตโมเทโรกังขาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตโมปหิตันโตสัทธาเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอักโคติวันมิโตเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเทโรสิวลิอิสิวิสุโตโสรโตปัญจยาติมิสัทธาโสติงกโรตุโนสัทธาติโมตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจะปะหุโรเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนราหุโรปุถทะปุตโตปิเกขากามานโมตโมทายาโทสัพพธรรมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานารัตถปาโลปรังกมิเอตตังเขติโตเยวัตตาโสติงกโรตุโนกุณฑทาโนมหาเถโรสลากังป
ปัตมังคโตตปิโตเยวทานามิตถาโตถิงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอะระหะเสโทสัทธาโตถิงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาทานัมหิตาปิโตอุปเสโนวังคันตปุตโตสัทธาโตถิงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทปิโตอาคาทานัมมิสัทธาโตถิงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาทานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยทารุกิริโยขิปปาปิญญาณโมตโมตโรตุโนมหาสันติงอาโรคยันจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตโมมิชาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิสัมภิตาปัตตานังอากาตานัมหิตาปิโตโกติโตอะระหะเสโตสัทธาโสถิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตโมภากุโลอะระหะชาโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติปุตตวันนิโตโสปิโตนามโสเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนมหากัปปินาเทโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุตโลโอวาทธาเนสัทธาโสถิงกโรตุโนภิกขุโนวาทตานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเทโรโสถิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุปุตตตวารโรอาคาทาเนติโตอาหุนันทัตเทโรวสิปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาทานัมหิตาปิโตสาคโตนามโสเทโรโสถิงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตปุตตสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเทโรปิมโนมยาปินิมิโตทปิโตอาคาทานัมหิสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาทานัมหิตปิโตราโทเทโรมหาโสถิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรธรานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเทมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศิรสา
งวุโตปหิตัสโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินปัตติปรายโนสัทธัมมสวโนเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมาราภิโคติโกโพธจายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเทปัสสันนมานะโสสุปาอุปัญจลีกโตขีนาสววติปุตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยสุสมาหิโตสัตโตยายีวันเนวาสิสัทธาโสทิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมันเทหังสัทธาโสทิงกโรตุโนวิมโรวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโจเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยกาเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังจานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระคังปัตโตโสทยาโรขยังตถาตุโนปาติโมกัมมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสทิงกโรตุโนตันหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราติโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานะปุปโยคังสมาราภิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพินโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคัมมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปาปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมารัญจโยมหาเทโรรามเนโยมหิตติโกนิพพานานินจิตโตโสสัทธาโสทิงก
โรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเถโรระหัปปัตโตจตาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติปุปปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจทินโนปัญจจโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเทลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิการตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตวาสัมพุทธปฏิมาคุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพะปะปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมระเตนะโสธัมมาระปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเถโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีรวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโคภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสติงกโรตุโนโพธสาสนมารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมาระปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมกิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปัตติปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสัง
กิจโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพยาโสตยาโรขยังตถาตุโนปัญหาปยากรเนเจโกเมตตาจานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาจาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเตโรปโหตุโตเมตตายายิตโมคาติสัทธาโสทิงกโรตุโนโยจะบุพเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนวิปัสสนาทุราเยปิเทราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสทิงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโพธมิจินมาตุชาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคาถาเขมาเทรีติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนเทรีอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะโมตตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนวินัยทัรีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเทรีตินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุจธาโสทิงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเทรีตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตนยนาสาปิสัทธาโสทิงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนังอัคคาโสทิงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสทิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนังอัคคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอาโรตยัญจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมโนสุมนัจโรอรวาเลระปัตตโกจำเปยโยมุจลินโตจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโก
โกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโธจักกุงกุวิโลปลาละโกจิตรนาโกมหาเวโรจัพยาปุตโตจวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิโตมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาตลัตถาวาปัปปะเตยานติจารากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอารคยันจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตตหัสสาคุมมาตาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนสัพเพติสรณายัคขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอารคยันจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรตาสัทธาโสติงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายัคขานิราธิวันนิโนนาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกรณตุโนเวสามิตาปัญจสตายัคขานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสติงกรณตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยัคขานังปยิโรวาสติโสยัคเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมันจติสังราชาทตรัสโธปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาปลาโสราชาสหปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาปลาวิรุณโหสหปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปัคโคปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาปลาวิโรปัคโคสปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยัคขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาปลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมังติสังทัตตรัสโธทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปัคโคกุเวโรอุตตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาต
มันตาจตุโรติสาทัพพนามานาอัตถังสุตตาโสทิงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคุงวันจันิกาสัทธามายากุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสาจันทโนกามเศษโทจะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมทมานาสัทธาโสทิงโนกรณตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนากราเชมหาภเลขเหตวาจินาเขเทวปะขันติงตุนเพบาลาเตโพตสรณาสัพเพโสติงกรณตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามเยติโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกรณตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังสีสัทธาโสติงกรณตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนนาคาตานิปุรักขตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเตทัสทากายาสัทธาโสทิงกรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตตาปโทสิกาเทวาเทวามโนปโทสิกาอัฏฐาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกรณตุโนสงกากรัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติ
มันโตวันละวันโตยตัสสิโนโมทมานาจินทานาตถาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตตสเววสมันตโตเทวาทโยปานคนาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยาการตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัตตกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสติงปาสุงกโรตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสติงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรตุโนมหาโสติงเสกาเสกปุตุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภัสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปสัสสะอิเตสิโนกโรตุโนมหาสันติงโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุถุชนาเสขาตถาสันติงกโรตุโนสัมปติยานะหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสติงภาสุงกโรตุโนสุทัสสานามพระมาโนปิรูปาชานโพธิโนอภุนากัมปนากาเมสันติงภาสุงกโรตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสติงกโรตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสติงกโรตุโนปัตมารูปพระมาโนสัพพรูปวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนตุติยารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนตติยารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนจตุทารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนเวเทเห
ปรโคยานเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตถิงวิชชาคราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตริกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกโรนตุโนมารเตนวิกาตัสสตินาสตุปัจจายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตัสสะรูปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโรจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสะตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโชปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัสสุโนรูปกายสัทธิสาสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสะปะมังคลมัสสุโนจตุราสีติสหัสสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสะสนัสสะปินวโรปุตตรัสสะจัสสะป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 ะวะเหนะสัพพมังคลมัสสุโนมหาโตริยสังคัสสะปุญญาเขตัสสะตาทิโนปะหินะสัพพะปะปัสสะสีราติขันธทาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยัคขปิสาจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยตุเนยวาวิเชยสัพพปาปานิวุธัสสัญจะภวิสติ สุธิกามโอลเพสุทิงสุขกามโอสุขังละเพอายุกามโอละเพยายุงปุนตกามโอละเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกรรมาติตานิจติขมายุมหาโสติงอารทยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเสนโรวิทะเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหยภิกขุยะเตสัพพทานาปเตปิติงวิปัสสิงนาวคาหติโรเกหินาภิกขุยะเตสวัสสุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะ
กาปัญหาการกัสสะทยโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปปติสุขติงสัตตาเทวันทานเนนักเรวานิจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชโนเตจสิริวิวันตนาปัตตปยาปาติสัญญาตาอุปปาตาจันตลิกาจาอินหาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุทิตาตาภูมิปาตาวินาสันติเตชะสุปาตสันติยานติทุกขปัฏฐานยานิทุกขพยาปัฏฐานยานิพยาโสกปัฏฐานยานิโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุการจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการฉนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคล
ด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติ เหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติ ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น2 ค่ำเดือน 5วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่20มีนาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆซึ่งท่านผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้โดยสะดวกนอกจากรายการนี้แล้วท่านผู้ฟังยังสามารถติดตามรับฟังรายการธรรมะสาระที่ดีๆที่สถานีวิทยุต่างๆอยู่ในแอปพลิเคชันดังกล่าว40กว่าสถานีนั้นเปิดให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังกันตลอด24ชั่วโมงรายการคดีโลกคดีธรรมได้รับโอกาสจากผู้อำนวยการสถานีวิทยุต่างๆให้ได้ทำหน้าที่เผยแพร่แนวคิดอุดมการณ์ที่คนไทยเราจะต้องให้ความใส่ใจอุดมการณ์ในที่นี้หมายถึงอุดมการณ์ในความรักแล้วหวงแหนถึงความเป็นอัตลักษณ์ของชาติบ้านเมืองประเทศไทยเรามีอัตลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือความเป็นไทยแล้วก็ย้ำมาโดยตลอดว่าความเป็นไทยของเรานั้นจุดศูนย์รวมที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกความเป็นไทยมีอยู่สิ่งเดียวคือรวมความเป็นไทยเอาไว้ในนั้นทั้งหมดนั่นก็คือผืนธงชาติไทยแต่ก็น่าเสียดายที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ทราบความหมายที่แท้จริงแล้วก็มีคนบางกลุ่มบางพวกบิดเบือนความแท้จริงของชาติบิดเบือนความจริงหรือความแท้จริงของชาติก็คือบิดเบือนความหมายธงชาติของประเทศไทยของเราพยายามจะนำเอาสิ่งโน้นสิ่งนั้นมาใส่ไว้ในธงชาติแล้วก็ประกาศโกหกหลอกลวงคนทั้งโลกว่านั่นหมายถึงชาติอันนี้อันตรายเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยทุกคนต้องช่วยกันยังไง
ช่วยกันทำรงรักษาความเป็นไทยเอาไว้ วิธีการทำยังไงทำความรู้จักธงชาติไทยผืนนี้ให้แจ่มแจ้งอย่างน้อยๆนะฮะเบื้องต้นจะต้องรู้ความหมายที่ถูกต้องแท้จริงของธงชาติไทยให้ได้เป็นคนไทยถ้าไม่รู้จักความหมายธงชาติไทยของตัวเองแล้วเราจะไปตอบคำถามคนในต่างประเทศที่เขาถามพวกเราในข้อนี้ได้อย่างไรรายการนี้ถือว่าเป็นการช่วยให้พวกเราได้รู้ความหมายที่แท้จริงของธงชาติเป็นการรักษาความเป็นชาติของตัวเองไว้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะได้รับข้อมูลเนื้อหาความหมายธงชาติทางรายการก็ได้จัดทำเผยแพร่ไว้ใน YouTube เรียบร้อยแล้วเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วที่อัปโหลดโพสต์เอาไว้ใน YouTube ท่านสามารถไปพิมพ์หาได้ในชื่อความหมายธงชาติไทย DDTV ทุกครั้งที่ท่านพิมพ์ชื่ออะไรก็แล้วแต่ลงในคลิปที่ทางรายการแนะนำท่านต้องพิมพ์ต่อท้ายด้วยคำว่า DDTV เป็นอักษรภาษาอังกฤษถ้าจะเขียนเป็นภาษาไทยในการออกเสียงก็มี4ตัว DDTV ดอเด็กสระอีดอเด็กสระอีDD ทอทหารสระอีทีวอแหวนสระอีวีDDTV แต่ให้เขียนเป็นอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กก็ได้พิมพ์ใหญ่ก็ได้ต่อท้ายชื่อคลิปทุกครั้งเพราะท่านจะได้เจอคลิปที่ถูกต้องและช่องที่ทำเนื้อหาที่ถูกต้องนี้ก็คือช่องที่มีชื่อว่า DDTV CFM 8875รูปโปรไฟล์ของช่องนั้นเป็นรูปเสาอโศกมีสิงห์นั่งอยู่บนเสา1 ตัวพื้นเป็นสีฟ้าทั้งหมดเป็นสีฟ้าเรียบและมีสิงห์นั่งอยู่บนเสาอโศกนั่นแหละคือช่องของอาตมา DDTV CFM 8875สาระเหล่านี้ถูกบรรจุเอาไว้ในช่องดังกล่าวนี้มากมายญาติโยมสามารถที่จะเข้าไปเปิดดูได้ทุกคนแล้วแตะเข้าไปที่ช่องชื่อช่องท่านก็จะได้พบช่องนี้และมีวิดีโอคลิปวิดีโอเรียงรายอยู่ในนั้นประมาณ400 กว่าคลิป400 กว่าคลิปล้วนแล้วแต่เป็นคลิปที่ทางรายการได้อัปโหลดเอาไว้ให้ท่านที่สนใจนั้นเข้าไปศึกษาเรียนรู้ไปดูไปฟังสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมของเรามีกิจกรรมถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ที่อาตมาภาพไปดำเนินการเอาไว้เนี่ยบันทึกอยู่ในช่องนี้เกือบทั้งหมด
ขอเชิญทุกท่านติดตามชมและดูและฟังกันนะฮะใครที่ต้องการจะทราบข้อมูลที่เกี่ยวกับความหมายพระราชทานธงไตรรงค์เข้าไปดูคลิปในช่องนี้ได้เลยความหมายธงชาติไทยดีทีวีอันนี้เป็นชื่อหนึ่งนะอีกชื่อหนึ่งความหมายธงไตรรงค์ดีทีวีนะความหมายธงไตรรงค์ก็ได้ความหมายธงชาติไทยก็ได้แต่ต้องมีคำว่าดีทีวีต่อท้ายทุกครั้งแล้วคลิปดังกล่าวจะขึ้นมาถ้ายังไม่มีขึ้นมาข้างหน้าก็เลื่อนขึ้นไปค้นหาดูด้านล่างเดี๋ยวก็พบนะฮะก็ยังไงก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดถูกใจกดSubscribeอะไรต่างๆที่เขาว่ากันนะอาตมาก็ว่าตามเขานะเขาบอกให้ช่วยกันกดเพราะว่างั้นไม่รู้กดไปทำไมอาตมาก็ว่าตามเขาก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันโยมเพราะไม่ได้มีเป้าหมายให้โยมมากดนะแต่เห็นคนเขาพูดกันว่าช่วยกดSubscribeกดแชร์กดไลค์อะไรต่างๆน่าจะให้ช่วยเผยแพร่หรืออย่างไรนี่แหละยังไงก็ช่วยเผยแพร่กันด้วยนะโดยเฉพาะสาระที่ทางรายการได้อัปโหลดไว้ในช่อง YouTube เอาละญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้และวันที่23มีนาคมมีกิจกรรมวันพรุ่งนี้เสาร์ที่21มีนาคมพระพุทธศักราช2569นั่นก็คืองานทำบุญสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนที่ติดตามรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้เดินทางไปร่วมทำบุญสถานีวิทยุแห่งนี้ด้วยกันที่วัดศรีอุดมวงศ์ในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปแต่ถ้าไปแต่เช้าๆก็จะดีมากเพราะท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรก็จะมีเรื่องราวมีกิจกรรมประชาสัมพันธ์บอกกล่าวญาติโยมในงานตลอดญาติโยมก็จะทราบถึงกิจกรรมที่จะดำเนินในวันต่อๆไปด้วยเพราะฉะนั้นไปรวมตัวกันนะโยมนะวันพรุ่งนี้ที่วัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยไปทำบุญสถานีวิทยุนำปัจจัยไปร่วมทอดผ้าป่าค่าไฟฟ้าให้กับสถานีวิทยุเป็นการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกต้องร่วมกันด้วยฟังสถานีวิทยุของครูบาอาจารย์มาตลอดทั้งปีญาติโยมได้สาระได้ประโยชน์ได้ความรู้เยอะแยะมากมายพอถึงคราทำบุญสถานีวิทยุแล้วเราก็สมควรที่จะตอบแทนบุญคุณสถานีวิทยุแห่งนี้ด้วยนะโยมนะอย่างน้อยการไปของญาติโยมเนี่ยทำให้ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ
ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะโยมมีกำลังใจในการทำงานเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปอีกเป็นการต่ออายุการทำงานของพระสงฆ์ที่ท่านเป็นนักเผยแผ่ธรรมะทางสถานีวิทยุเหล่านั้นรวมถึงอาตมาด้วยนะโยมถ้าไม่มีสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์อาตมาก็ไม่ได้ออกอากาศให้โยมได้ฟังกันเพราะฉะนั้นก็เท่ากับสนับสนุนอาตมาด้วยจึงขอเรียนเชิญเจริญพรแฟนๆรายการคดีโลกคดีธรรมทุกท่านไปทำบุญสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์ด้วยกันในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่21มีนาคมพระพุทธศักราช2569และเมื่อเสร็จงานทำบุญสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์แล้วงานภาระของเรายังมีอยู่อีกหนึ่งงานโยมเป็นงานทำบุญใหญ่ฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดหลวงปู่ท่อนอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเลยเดี๋ยวญาติโยมท่านใดที่สนใจเนี่ยให้จดหมายเลขโทรศัพท์ของท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรในฐานะเป็นผู้หนึ่งที่เข้าไปจัดงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ดังกล่าวด้วยและอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรก็โทรศัพท์มานิมนต์อาตมาบอกว่าว่างไหมนิมนต์มาร่วมงานมาช่วยงานกันหน่อยมีเทศน์สอดแจ้งฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดหลวงปู่ท่อนอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเลยอาตมาก็ตอบรับท่านอาจารย์พระครูไปเรียบร้อยแล้วงานนี้เป็นงานสำคัญโยมสาธุชนทั้งหลายลองนึกถึงภาพพระเจดีย์ใหญ่ๆของประเทศไทยของเราในหลายๆองค์ดูเช่นพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมพระมหาธาตุเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชพระเจดีย์จังหวัดเชียงใหม่พระเจดีย์ดอยสุเทพนะโยมนะแล้วก็พระเจดีย์พระธาตุพนมพระเจดีย์เหล่านี้ถามว่าเขามีการสร้างและเฉลิมฉลองในวันสำเร็จกี่ครั้งโยมเขาทำกันครั้งเดียวฮะไม่มีใครหรอกทำบุญฉลองเจดีย์กัน2 ครั้ง3 ครั้งเขามีแต่ทำกันครั้งเดียวทั้งนั้นแล้วเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่เขาจะจารึกไว้ตลอดชาติสำหรับผู้ที่ไปร่วมงานร่วมกิจกรรมของพระมหาธาตุเจดีย์ต่างๆและใครที่เป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างพระมหาธาตุเจดีย์นั้นก็มีประวัติศาสตร์จารึกบันทึกเอาไว้ตลอดไปเหมือนกันเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยากทำได้ยากถ้าใครได้มีโอกาสมีส่วนร่วมไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับพระมหาธาตุเจดีย์แล้วเป็นที่ปราบปลื้มยินดีแก่ชีวิตของผู้นั้นไปตลอดกาลทุกภพทุกชาติญาติโยมจึงขอฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัทไปร่วมงานเฉลิมฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดหลวงปู่ท่อนในวันที่23
มีนาคมพระพุทธศักราช 2569 นี้ด้วยกันไปนะโยมนะงานเขาจะจัดตั้งแต่ช่วงเย็นๆ5 โมง 6 โมงเย็นเนี่ยเป็นต้นไปเลยพระครูอุดมวรานุวัตรเจ้าคณะตำบลศรีสงครามเจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการพระมหาธาตุเจดีย์องค์นี้ให้ไปจัดงานเนี่ยโยมลองคิดดูด้วยว่าคณะกรรมการผู้ที่เกี่ยวข้องท่านเห็นความสำคัญของท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรแค่ไหนแล้วเราในฐานะที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์พระครูเนี่ยทำไมจึงไม่ปราบปลื้มยินดีและไปร่วมกิจกรรมสนับสนุนครูบาอาจารย์ให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีให้ยิ่งขึ้นเล่าเรามานั่งมานอนอยู่กับบ้านมันจะได้อะไรเลยโยมจริงๆเราไปเนี่ยได้หลายอย่างเลยครูบาอาจารย์เราก็ได้ตัวเราก็ได้พระมหาธาตุเจดีย์ก็ได้แผ่นดินของจังหวัดเลยก็ได้จากตัวเรานี่แหละที่เราไปบำเพ็ญกองการกุศลไปสร้างบารมีเนี่ยอย่าคิดว่าเราคนเดียวนี่ไม่สำคัญนะกับการทำกิจกรรมในลักษณะเช่นนี้มีผลนะโยมอย่างน้อยก็สามารถที่จะยับยั้งสิ่งที่มันเป็นภัยพิบัติจากหนักให้มันเบาบางลงได้ทำได้นะโยมการอธิษฐานจิตต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้ช่วยเหลือให้บรรเทาให้เบาบางให้ปลอดภัยนี่ทำได้นะแล้วยิ่งมีผู้คนจำนวนมากๆหลายๆคนไปช่วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นไปกันนะในวันที่23 มีนาคมนี้งานเฉลิมฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดหลวงปู่ท่อนโยมญาติโยมชาวจังหวัดเลยก็จะทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วนะว่าอยู่ที่ไหนนะโยมนะยังไงก็ตามถ้าใครต้องการจะสอบถามรายละเอียดโดยตรงเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามที่อาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ในงานนี้อาตมาภาพเชื่อว่าท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรจะนิมนต์ครูบาอาจารย์ในจังหวัดเลยหลายๆรูปไปร่วมเฉลิมฉลองพระมหาธาตุเจดีย์งานนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นวัดวารีสารวัดฟากนาวัดป่าจริยธรรมวัดศรีละทรารามวัดไหนต่อวัดไหนที่เรารู้จักคุ้นเคยกันครูบาอาจารย์ของเราในจังหวัดเลยหลวงพ่อบุญมาอย่างเนี้ยท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรนิมนต์แน่นอนเพราะงานนี้เป็นงานใหญ่เป็นงานสำคัญของจังหวัดเลยอาตมาภาพมีความภาคภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่อาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรได้นิมนต์ไปงานนี้แค่ท่านพระครูเอ่ยปากโทรศัพท์มานิมนต์ก็ดีใจแล้วโยมจะไปไม่ได้ไปนั้นไม่ได้สำคัญแล้วล่ะสำคัญเพียงแค่ว่าอาจารย์พระครูเนี่ยเวลามีงานใหญ่ๆสำคัญพระครูนึกถึงอาตมาก็พอใจแล้วโยมอาตมาก็มีกำลังใจจะทำหน้าที่ต่อไปอีกนานแสนนานเลยไปนะโยมนะ2 วันงานที่ท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรจะจัดให้มีขึ้นคือวันพรุ่งนี้21 มีนาคม
งานทำบุญสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยและงานเฉลิมฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดหลวงปู่ท่อนในวันจันทร์ที่23มีนาคมอาตมาภาพมีภาระไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานสถานีวิทยุทำบุญสถานีวิทยุกับท่านอาจารย์พระครูได้เพราะว่าแจ้งท่านแล้วเนื่องจากช่างรับเหมากำลังดำเนินการสร้างศาลาในเบื้องต้นซึ่งจะต้องให้ข้อมูลต่างๆและดำเนินการจัดทำรายละเอียดสั่งวัสดุต่างๆเข้ามาญาติโยมอาตมาจึงจำเป็นต้องอยู่ดูแลเพราะไม่มีใครมีอาตมาอยู่เพียงรูปเดียวเท่านั้นน่าเห็นใจนะโยมนะสร้างสวนป่าขึ้นมาใหม่ๆได้แค่6 ปี5 ปี6 ปีแต่มีอาตมาอยู่เพียงรูปเดียวเท่านั้นแล้วก็สร้างศาลาหลังใหญ่โตขนาดยาวตั้ง20 เมตรนะโยมนะยังไงก็ตามโยมท่านใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพเสาศาลาก็ดีหรือพื้นคอนกรีตหรือโครงสร้างของหลังคาก็ดีก็สามารถที่จะร่วมทำบุญสนับสนุนในการก่อสร้างครั้งนี้กับอาตมาได้นะโยมนะอาตมาจะแจ้งบอกเบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัญชีเอาไว้ให้เผื่อญาติโยมท่านใดจะร่วมทำบุญเปิดโอกาสให้ญาติโยมไม่พลาดโอกาสบุญสำคัญโยมสร้างศาลาสร้างเจดีย์ศาสนสถานที่เป็นถาวรวัตถุนี่พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญไว้อย่างมากโดยเฉพาะสร้างผืนป่าสร้างศาลาสร้างสะพานขุดบ่อน้ำไว้เนี่ยนะโยมมีอานิสงส์ได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในวนโรปสูตรโยมลองพิมพ์คำนี้ใน Google ดูก็ได้วนะวอแหวนกับนอหนูไม่ได้อ่านว่าวนนะโยมอ่านว่าวนะเป็นภาษาบาลีวนโรปสูตรโยมลองพิมพ์ชื่อนี้ดูแล้วจะเห็นพระพุทธดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้จริงๆว่ามีเทวดาหรือใครก็ไม่รู้แหละถามพระพุทธเจ้าว่าบุคคลเช่นไรที่เมื่อทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยแล้วจะได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืนพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบเลยว่ามีการปลูกสวนป่าขุดบ่อน้ำสร้างสะพานสร้างศาลาญาติโยม4 ประการนี้แหละพระพุทธเจ้าตรัสว่าได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืนขอเชิญชวนญาติโยมนะอาตมาเปิดทางบุญให้แล้วใครจะร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้แก่สวนป่าสามัคคีธรรมของอาตมาอยากมีส่วนร่วมก็ขอเชิญได้โอนปัจจัยเข้ามาร่วมบุญได้เลยญาติโยมที่ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี114918987ทบทวนอีกครั้งนะ
บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี11421949897ชื่อบัญชีพระประหลัดนรงค์ฤทธิ์เป็นสมณศักดิ์เดิมนะโยมยังไม่ได้เปลี่ยนนะและถ้าใครจะโอนทางพร้อมเพย์คือทางหมายเลขโทรศัพท์ก็สามารถโอนได้เช่นกันที่หมายเลขขออนุโมทนาบุญทุกท่านร่วมกันนะโยมนะอาตมาภาพไม่เคยสร้างอาคารสถานที่ใหญ่ๆแบบนี้มาก่อนครั้งนี้เป็นครั้งแรกของชีวิตของลูกผู้ชายชาติพระเนี่ยโยมโดยเฉพาะเจ้าอาวาสทั้งหลายเนี่ยท่านมีบารมีท่านจะก่อร่างสร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรต่างๆที่เป็นศาสนสถานใหญ่ๆแล้วมีญาติโยมก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างจนแล้วเสร็จไม่ยากแต่อาตมาภาพนี่ไม่ใช่เจ้าอาวาสนะโยมเป็นพระลูกวัดลำบากกว่าเจ้าอาวาสหลายญาติโยมที่ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนี่ก็มีน้อยโยมก็ต้องอาศัยส่งเสียงเพื่อให้ญาติโยมได้เป็นกำลังใจให้นี่แหละถ้าหากว่าโยมเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ที่อาตมาภาพได้กระทำต่อบ้านเมืองพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ทำหน้าที่ปกป้องพิทักษ์รักษาทำนุบำรุงส่งเสริมมาโดยตลอดโยมก็พิจารณาว่าควรจะช่วยสนับสนุนอาตมาหรือไม่หรือจะปล่อยให้มันเหี่ยวเฉาเน่าตายไปในที่สุดเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่ได้รดน้ำมาโยมต้องการให้เป็นอย่างนั้นหรือไม่อันนี้ญาติโยมก็พิจารณากันเองเด้อโยมเด้ออาตมาไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้อะไรต่างๆหรอกโยมก็บอกไปตามธรรมชาติธรรมดาของวิถีของผู้ขอนะโยมพวกอาตมาที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยมีชื่อว่าภิกขุนะโยมแปลว่าผู้ขอนะโยมนะแต่ไม่ได้หมายความว่าขอทานนะไม่ใช่แต่เป็นการบอกบุญเขาใช้คำว่าบอกบุญคือบอกให้โยมทำบุญนะพูดง่ายๆและบุญที่ให้โยมทำนี่ไม่ใช่ทำเพื่อตัวอาตมานะแต่ทำเพื่อทุกคนศาลาเนี่ยโยมใครๆก็มาใช้ได้มาทำกิจกรรมอะไรก็ได้เป็นประโยชน์มากมายเลยโยมเคยไปศาลาวัดไหมโยมลองไปเดินอยู่กลางทุ่งนาแล้วไปนั่งทำกิจกรรมโดยไม่มีศาลาดูสิมันเป็นยังไงล่ะโยมแต่พอมาได้นั่งในศาลาแล้วมันต่างกันมากไหมโยมเห็นไหมล่ะเปรียบเทียบกันง่ายๆโยมเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาเนี่ยได้บุญเยอะจริงๆนะเป็นไปตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้จริงๆในวนโรปสูตรโยมพิมพ์ไปอ่านดูได้ผู้ที่ให้ทานทำบุญสร้างศาลาขุดบ่อน้ำสร้างสะพานปลูกสวนป่า
ได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืนเหตุที่ทำให้ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนยังไงนั้นเดี๋ยวโอกาสในวันข้างหน้าจะมาตอบและอธิบายให้ฟังนะโยมจะได้เห็นภาพกันชัดๆเลยว่าได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนยังไงโดยเฉพาะปลูกสวนป่าเหมือนอย่างที่อาตมาทำเนี่ยได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืนยังไงโยมก็คงจะได้ยินเสียงนกกามันร้องอยู่ตลอดทั้งเช้าทั้งเย็นเสียงเจียวจ้าวกันไปหมดจักจั่นป่าอะไรเต็มไปหมดสัตว์เหล่านี้ได้ที่อยู่อาศัยหลับนอนในเวลากลางคืนแล้วพอกลางวันเขาก็หากินหนอนหนูแมลงอะไรต่างๆที่มันอยู่ในป่าเนี่ยผลไม้ป่าใช้กินประทังชีวิตไปตลอดทั้งปีทุกวันบางทีก็ไปหากินข้างนอกมากลับมาก็มาคุยเขี่ยเอาปากจิกดินเปิดใบไม้เจอนู่นเจอนี่เจอผลไม้ก็จิกกินได้เป็นที่อาศัยหลับนอนอยู่กินนี่แหละบุญที่เราได้จากการให้ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายจำนวนมหาศาลเลยทั้งใต้ดินก็มีบนดินใต้ใบไม้ก็ดีเลื้อยคลานอยู่บนใบไม้บนพื้นดินก็มีขาไม่มีขามีขาสี่ขามีขามากขาไม่มีขาเยอะแยะไปหมดโยมมีปีกมีอะไรบินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทั้งนกทั้งแมลงกระรอกกระแตแย้นะแล้วก็ยังมีหมาจิ้งจอกหมาป่าโยมก็มีนะในป่าสิริกิติ์เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆสวนป่าสามัคคีธรรมเนี่ยมีคนชาวบ้านเขาบอกว่าเจอหมาป่าอยู่ในนั้นด้วยนั่นก็หมายความว่าป่าแถวเนี้ยยังสมบูรณ์อยู่สวนป่าสามัคคีธรรมก็มีป่าของตนเองซึ่งเป็นป่าธรรมชาติอยู่ด้วยโยมเนี่ยเห็นไหมนี่คือคุณค่าของป่าและอานิสงส์ของผู้ดูแลรักษาและปลูกป่านะญาติโยมนะใครที่ต้องการจะมีส่วนร่วมในการสร้างศาลาก็ขอเชิญได้นะโยมนะขออนุโมทนาบุญทุกท่านวันนี้ทางรายการเนี่ยมีความตั้งใจเอาไว้ว่าจะเปิดเสียงสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ยักษ์ดร.วิวัฒน์สัลยกรรมธรประธานเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องที่อาตมาภาพเพิ่งจะไปพบไปพูดคุยกับท่านมาเมื่อวันที่15มีนาคมพระพุทธศักราช2569ที่ผ่านมานี้เองไปงานมหกรรมกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องตำบลหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาจารย์ยักษ์เขาเนี่ยที่เนี่ยไปพบไปเจอไปพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ตกลงปลงใจที่จะเข้าร่วมเป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติกับอาจารย์ยักษ์อาจารย์ยักษ์ก็ให้เลขาบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วโยมนั่นก็หมายความว่ารับแล้วรอในวันเดินทางมาประกาศอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการวันนี้ก็เลยตั้งใจจะนำเอาคลิปเสียงที่อาจารย์ยักษ์ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะรายอื่นๆในงานมหกรรมกสิกรรมธรรมชาติที่มาบเอื้องครั้งล่าสุดเนี่ยมาเปิดให้พวกเราได้สดับรับฟังกันในวันนี้ดูเหลือบดูเวลาแล้วน่าจะฟังไม่จบนะโยมนะยังไงก็ตามก็เดี๋ยวยกยอดไปฟังในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่จบนะถ้าไม่จบเดี๋ยวจะไปฟังให้จบในวันพรุ่งนี้ไม่เป็นไรฟัง2 รอบ
คือซ้ำ2 รอบเราจะได้สาระและอรรถรสดีกว่ารอบที่1วันนี้เป็นรอบที่1นะโยมเสียงจะเป็นอย่างไรนะอาตมาไม่ทราบจริงๆเพราะว่าระบบของเสียงที่เปิดให้ฟังเนี่ยเป็นเสียงจากโน้ตบุ๊กแล้วก็บันทึกด้วยโทรศัพท์มือถือโยมเสียงจะออกมาดีไม่ดีอย่างไรขอให้ญาติโยมตั้งใจฟังสักนิดหนึ่งนะมีคนถามอาจารย์ยักษ์ว่าถามจริงๆเถอะอาจารย์ยักษ์ลาออกจากงานจากตำแหน่งสำคัญแล้วมาทำอย่างเงี้ยคิดยังไงถามในลักษณะเช่นนี้เลยแล้วอาจารย์ยักษ์ก็ร่ายยาวตอบให้ฟังมาฟังกันอีกครั้งหนึ่งญาติโยมลองมาฟังดูนะว่าอาจารย์ยักษ์เนี่ยเขาจะตอบอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้นะบัดนี้นะเอาขออภัยนิดนึงเสียงมันจะก๊อกแก๊กหน่อยเอาละเดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะโยมนะติดตามรับฟังพร้อมๆกันอาจารย์ทำไมถึงต้องลาออกหรือยอมทุ่มถึงขนาดต้องลาออกจากข้าราชการทั้งที่อาจารย์เป็นข้าราชการปกติจนเกษียณก็ได้ถูกไหมไม่จำเป็นต้องไปลาออกเพื่อมาทำโคกหนองนาเพื่อมาทำศาสตร์พระราชาให้เป็นรูปธรรมอย่างทุกวันเนี้ยทำไมอาจารย์ยอมทุ่มทั้งชีวิตเพื่อที่จะสนองให้เป็นรูปธรรมสนองพระราชดำรัสให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาอะไรคือมันก็เริ่มจากอยากไปทำนะอยากไปทำถวายเพราะเราคิดว่าเกิดมาชาติหนึ่งเด็กบ้านนอกอย่างเราเนี่ยเรียนไม่แต่มันต้องทุ่มถึงขนาดต้องลาออกจากงานเลยเหรอครับอาจารย์ใช่เพราะมันไม่สำเร็จคือถ้าไม่ทุ่มขนาดนี้มันไม่สำเร็จมันก็จะสำเร็จแบบเป็นเปเปอร์นึกออกไหมผมทำงานถวายเนี่ยผมฟังพระดำริครั้งแรกนี่เราตีความผิดคือฟังพระดำริทุกผู้มาก็มอบให้รับผิดชอบไปเขียนแผนเราเขียนแผนพัฒนาพื้นที่10,000 กว่าไร่ให้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาต้นแบบเลยเนี่ยแล้วผมรับผิดชอบทั้งภาคกลางมี3 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภาคกลางมีทั้งตะวันตกมีทั้งตะวันออกใช่ไหมแล้วมีภาคกลางมีตะวันตกมีตะวันออกฉะเชิงเทราแห่งหนึ่งเพชรบุรีแห่งหนึ่งแล้วก็จันทบุรีชายฝั่งทะเลแห่งหนึ่งพื้นที่กับวัฒนธรรมมันแตกต่างเมื่อมันแตกต่างรูปแบบและวิธีการและปรัชญารูปแบบวิธีการในการพัฒนาทฤษฎีนี้ต้องแตกต่างแต่เราลอกของฝรั่งมาทฤษฎีเดียวใช้มันหมดทั้งประเทศบนดอยลูกเอาเขาลูกบ้านนอกอย่างผมหรือลูกมหาเศรษฐีลูกศาสตราจารย์ใช้โมเดลเดียวกันมันไม่ได้อันนี้คือไอเดียของพระองค์ท่านพอผมฟังแล้วผมก็เก็ตถูกผิดผมยังไม่รู้นะแต่ผมเก็ตผมรู้สึกมันต้องมีโมเดลต้องมีทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาอย่างน้อยภาคเหนือสัก2-3 ทฤษฎี5 ทฤษฎีภาคเหนือมันไม่ได้เหมือนกันทั้งภาคนะอีสานนี่อารยธรรมมันหลากหลายมันอีสานนี่ต้องมีหลายทฤษฎีการพัฒนาใต้อีกภาษายังไม่เหมือนกันเลยวิถีชีวิตกินมันยังกินไม่เหมือนกันเลยบางอย่างเรากินไม่ได้ผมฟังอาจารย์อย่างนี้รู้สึกว่าพระองค์ท่านละเอียดอ่อนเนาะก็แน่นอนนี่ความเป็นนักทฤษฎีผมว่าท่านเป็นนักทฤษฎีการพัฒนาdevelopment theory ท่านเป็นนักวิจัยเรียกว่านักวิจัยเชิงคุณภาพผมเรียนวิจัยมาเลยนักวิจัยเชิงคุณภาพเพื่อสร้างทฤษฎีให้มันเหมาะคนให้มันเหมาะกับภูมิประเทศให้มันเหมาะกับอารยธรรมประเทศนี้มีอารยธรรมนะครับไม่ใช่ประเทศที่ไปแย่งดินแดนเข้ามาแล้วก็มาเพิ่งปกครองประเทศได้200 กว่าประเทศไม่อยากเอ่ยชื่อทำไปแย่งดินแดนเข้ามาแต่เราไม่ใช่เรามีอารยธรรมที่นี่แล้วรวมกันเอาละก็มีการตีกันมีการแย่งกันไปแย่งกันมาแน่นอนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ก็แย่งกันเป็นใหญ่แต่ไม่ใช่รีทาทับข้ามทะเลแล้วไปยึดแล้วไปฆ่าเขาตายหมดเนี่ยมันไม่ใช่ของเรามันเกิดแบบมีอารยธรรมมาก่อนอารยธรรมถิ่นเนี่ยพบว่า 3-4 พันปีจีนไม่ยอมบอกมันจะมาเก่ากว่าจีนไม่ได้ยกทีมาทั้งโลกแล้วมาดูเอาลดราคาลงเหลือ 3,000 ปีเพราะมันเอามาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ว่ายุยืนขนาดนี้เลยอะไรทำที่นี่ก็ผัดกันไปผัดกันมาอยู่เพราะนั้นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ศึกษาแม้กระทั่งประวัติพระองค์ท่านเองท่านเป็นคน
มาจากไหนกันแน่มาจากจีนไหมแซ่อะไรท่านศึกษาขนาดนั้นแล้วเมืองไทยมันควรจะพัฒนาแบบไหนสุดท้ายมันก็เกิดความหลากหลายภายใต้ปรัชญาที่ไม่เหมือนกับคอมมิวนิสต์ทั้งโลกคอมมิวนิสต์ทั้งโลกก็ต้องไม่รู้กี่ก๊กใช่ไหมเลนินก็ก๊กหนึ่งสตาลินก็อีกก๊กหนึ่งอันนั้นก็เป็นเจ้าทฤษฎีคอมมิวนิสต์อันนั้นก็รอบสองรอบแรกมาจากเยอรมันจับมือกับฝรั่งเศสสร้างทฤษฎีการพัฒนาขึ้นทั้งทฤษฎีเศรษฐกิจทั้งทฤษฎีการเมืองทั้งทฤษฎีสังคมทั้งทฤษฎีการศึกษาไปอยู่ภายใต้กรอบคิดของเขาในขณะที่พวกนักล่าอาณานิคมก็สร้างทฤษฎีเสรีเรียกร้องเสรีภาพคือเสรีภาพของกูไงที่จะไปยึดพวกมึงเสรีภาพเรียกร้องเสรีภาพประเทศเหล่านี้พวกมึงต้องให้เสรีภาพแก่คนคุณจะไปเอาที่ดินไปเป็นของรัฐอย่างเดียวไม่ได้ต้องให้ประชาชนว่าแล้วส่งประชาชนมายึดที่ดินไปหมดคนไทยเลยไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยนี่คือตัวอย่างถ้าก็อยากมีทฤษฎีการพัฒนา development theory ที่ประชาชนในประเทศนี้ท่านที่เปรียบเป็นเสมือนลูกของท่านทุกคนไอ้ลูกคนรวยชอบรังแกน้องมันก็ต้องลงโทษลูกคนรวยนะไอ้ลูกคนโตแข็งแรงชอบรังแกน้องคนจนท่านเลยไปช่วยน้องเป็นหลักคนยากคนจนคนการศึกษาน้อยด้อยโอกาสไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนท่านเสด็จพระเนินไปช่วยเถิดนั่นเนี่ยเป็นหน้าที่เราแล้วพอไปช่วยอายุศึกษาการมาเราทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกอันนั้นหันไปใช้ใครท่านก็หันไปใช้ข้าราชการข้าราชการมันอยู่ภายใต้บังคับบัญชากษัตริย์หรืออยู่ภายใต้บังคับบัญชาของอธิบดีหรือนักการเมืองก็อยู่ภายใต้บังคับบัญชานักการเมืองเขาดูแล้วขัดผลประโยชน์เขาขอย้ายอธิบดีคนนี้เขาท่าไหมรับใช้พระมหากษัตริย์ดีมันกูย้ายมึงไปอำนาจมันอยู่ที่การเมืองอยู่ที่ประชาธิปไตยท่านก็เลยต้องตั้งศูนย์ทำวิจัยกันเองและผมก็พบว่าไอ้หมอเนี่ยกว่าจะพูดกว่าจะเข้าใจศรัทธาแนวทางที่ท่านให้ศึกษาวิจัยอันนี้คืองานศึกษาการพัฒนาไม่ใช่วิจัยด้วยนะเป็นศึกษาการพัฒนาพอทำท่าจะเข้าใจเขาย้ายไปแล้วเขาต้องไปเป็นใหญ่เป็นโตที่อื่นสุดท้ายมันไม่สำเร็จนี่ใช่ไหมคือเพราะอาจารย์รู้สึกอย่างนี้อาจารย์ก็เลยต้องลาออกมาลุยเองอย่างนี้ใช่ไหมตอนแรกไม่กล้าแอบมาทำก่อนที่นี่11 ปีนะครับแอบมาทำแต่มันคือมาทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ทิ้งกลับไปทำงานมาบางทีบางเสาร์อาทิตย์ก็มาไม่ได้ทิ้งกลับมาดูทีตายหมด11 ปีล้มเหลวผมว่าเลิกก็ดีไหมหันไปเอาดีทางราชการแต่ผมก็เติบโตนะผมว่าคนแข่งกับผมยากเหมือนกันนะถ้ามันจะแย่งเป็นปลัดกระทรวงกันก็พอถูกพอลุ้นหรือจะไปทำธุรกิจเอารวยกับพอลุ้นนะแต่ผมมันคาใจนึกออกมาไอ้นี่มันไม่สำเร็จแล้วคุณจะยอมทิ้งชีวิตนี้จะเก็บความไม่สำเร็จเอาไว้ไปทำเอาชาติหน้าหรือยังไงมันก็เก็บคาอยู่ในมันมีแค่ไปถีบอยู่ข้างหลังมันก็คาก็มาทำสุดท้ายก็ฟังเพลงยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่กว่าพระไอ้เด็กทุบหม้อข้าวเข้าตีแล้ววะออกให้มันรู้ไป11 ปีไม่สำเร็จใช่ไหมเอาปีที่12 ปีที่13 ปีที่15ดูที่มันจะสำเร็จไหมลองนี่ไม่สำเร็จก็ตายไปซะแต่ว่าตายคนเดียวไม่ได้มีลูกแล้วมีเมียแล้วตอนนั้นท่านก็วางแผนอย่างดีเลยเอาเงินเก็บผมคือลูกของคลอดคนผมก็ฝากคลอดที่2ก็ฝากเอาเงินเก็บที่มีทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ให้เมียดูแลลูกอยู่เทพให้เรียนหนังสือยังไม่ต้องมาเสี่ยงภัยกับผมพอออกมาคนเดียวก็ลองวิปัสสนาเอาละญาติโยมสาธุชนฟังยังไม่จบนะยังเหลืออีกประมาณสักเกือบครึ่งนึงเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาติดตามรับฟังแบบยาวๆจนกระทั่งจบมีระยะเวลาของการพูดครั้งนี้ประมาณ14 นาทีนะ14 นาทีวันนี้ไม่พอซะแล้วเวลาใกล้จะหมดเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามรับฟังกันใหม่นี่คือดร.วิวัฒน์สัลยกรรมธรหรือว่าอาจารย์ยักษ์ได้รับสนองพระราชดำริให้จัดทำโครงการพัฒนาเกี่ยวกับโครงการตามแนวพระราชดำริหลายต่อหลายประการแล้วก็เป็นผู้ดูแลในภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตก
นะมีอยู่ที่ฉะเชิงเทราเพชรบุรีแล้วก็ที่กาญจนบุรีหรืออย่างไรนี่แหละนะภาคกลางก็ที่กรุงเทพไหมนะอันนี้คือสิ่งที่ท่านได้พูดไว้ส่วนหนึ่งนะในครั้งล่าสุดเลยไม่กี่วันมานี้เองนะอาตมาก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เหมือนกันแล้วก็เปิดให้ญาติโยมได้ฟังไปก่อนใครเพื่อนและอันนั้นนะฟังคืออาจารย์จะพูดไม่มากพูดน้อยๆแล้วก็สรุปความสั้นๆนะพูดถึงภัยวิกฤตของโลกมันเกิดขึ้นตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้แล้วเรามาช่วยกันนะมาทำให้โลกนั้นมีความอุดมสมบูรณ์โดยทำดินให้สมบูรณ์ดินบริสุทธิ์น้ำบริสุทธิ์ป่าบริสุทธิ์เพื่อให้เกิดอาหารที่บริสุทธิ์มาช่วยมนุษย์ในโลกผลผลิตก็จะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์ยักษ์ตั้งปณิธานไว้แล้วแกก็ลาออกจากงานมาทำเมื่อกี้เราฟังชัดนะล้มเหลวมา11 ปีคือยังอยู่ในราชการอยู่แล้วมาปลีกเวลามาทำวันเสาร์อาทิตย์มันไม่พอกลับไปต้นไม้ก็ตายหมดนึกถึงสวนป่าสามัคคีธรรมนะโยมยังไงอย่างนั้นเลยทุกวันเนี้ยอาตมานี่ไม่ใช่มาทุกอาทิตย์นะโยม3 เดือนบ้าง2 เดือนมาทีโยมว่าต้นไม้มันเหลือไหมล่ะไม่มีใครช่วยนะโยมขนาดอาจารย์ยักษ์ยังไม่มีคนช่วยดูแลเลยต้นไม้ก็ยังตายเลยลองคิดดูสิอาตมาจะเหลืออะไรล่ะโยมนะตายก็ซ่อมตายก็ซ่อมนี่มาอยู่ที่สวนป่าในช่วงนี้ก็ได้รดน้ำต้นไม้ก็บริดอกอ่อนๆออกมานี่สวยงามเลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปโพสต์ใน Facebook ให้ดูนะเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วท่านผู้ฟังต้องขอสมมุติยุติรายการไว้เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์และพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอมาดลบันดาลปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีลูกเต้าหลานเหลนทุกคนทุกท่านเพื่อมีความสุขกายสุขใจกูคนนานแสนนานได้เทินวันนี้ก็เหมือนกับกูวันตุลุงได้นำเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนามาเสนอเพื่อท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้ฟังเพื่อเป็นสิริมงคลกับชะตาชีวิตได้ฟังธรรมะโบราณท่านว่าเสียงก้องเสียงกลองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเป็นเสียงที่เป็นสิริมงคลเสียงก้องเสียงกลองเกิดขึ้นแสดงว่าจะมีการกินจะมีการทานเกิดขึ้นแล้วกับบ้านกับจองเล่งใจเป็นบุญเป็นกุศลเสียงมองต่ำเข้าแสดงว่าเข้ามีในเล้าในหล่องอยู่มีในเยียอยู่เข้าบ่หมดเตื้อยังได้กินต่อไปอยู่เสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเป็นเสียงที่เป็นสิริมงคลกับหูกับใจกับตัวเพราะฉะนั้นจึงได้นำเอาธรรมะมาเสนอให้พี่น้องวงศาคณาญาติทั้งญาติสนิทและญาติธรรมเพื่อได้ยินได้ฟังเพื่อได้มีความเข้าใจในธรรมะประเดี๋ยวนี้ยิ่งนานวันยิ่งธรรมะกระจายออกไปเป็นนักเป็นหนาเนอะโอ้ดีอกดีใจที่มีคนฟังบอกว่าใกล้บอกว่าไกลตั้งใกล้ศรัทธาประจำหมู่บ้านตุลุงเนี่ยเกือบหลังคาเฮือนลุกมาเมื่อเจ้า6 โมงฟังตุลุงประกาศธรรมตั้งไกลก็มีแวดบ้านแวดจองในตำบลนี่ก็มีอำเภอก็มีทำให้อายุยืนขึ้นไปแถมจัดนักแล้วก็มีกำลังใจที่จะเผยแพร่น้ำธรรมคำสอนให้คนได้นำไปปฏิบัติ
พระพุทธศาสนานี่สอนให้คนปฏิบัติให้ถูกต้องภัยบ่ต้องมาสาบทสาบานเข้าศาสนาบ่ต้องยับไปต่อหน้าพระประธานคือเข้าศาสนาตลอดชีพเป็นศาสนาที่บหารแก่ตัวบ่เอาไปเป็นสมาชิกสุดแล้วแต่ไผ่ที่จะฟังธรรมแล้วนำไปปฏิบัติได้ต่อใดดีต่ออันบับจำเป็นจะต้องมาเข้าวัดเข้าวาขอให้ได้ปฏิบัติธรรมก็แล้วกันดังที่เฮาจะหันทั่วๆไปบางทีอยู่แม้วัดหิมวัดบ่มาตานวัดนี้ไปตานวัดอื่นก็มีหรือว่าบ่เข้าศาสนาก็มีไผว่าอย่างกันเปิดใจเลยตุลงหันว่าเป็นพระธรรมคำสอนที่ดีเปิดใจเป็นนักเลงเต็มตัวจึงได้นำเอาธรรมะมาประกาศก่อนที่จะได้นำเอาธรรมะมาประกาศนี้ขอเชิญชวนพี่น้องวงศาคณญาติลูกหลานเลนทั้งหลายได้ไหว้พระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้ก่อนเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวกับการเดินทางการทำมาค้าขายธุรกิจหน้าที่ทางราชการบ้านเมืองต่อไปว่าพร้อมกับตุลุงอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบตวากาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบอันทะมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโลปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตตโปวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญะติตังจัตตาลิปุริสะยุคานิอัฏฐะปุริสะอุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโย
อนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามโอ้สบายใจแล้วได้ไหวพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้ามีบุญคุณกับมนุษย์โลกมากมายคือคนเฮาได้มีความสุขทางใจทรัพย์สมบัติทางนอกเป็นทรัพย์สมบัติที่คือความสุขแต่เมืองคนบางทีก็เป็นอันตรายกับตัวแม้แต่อยู่ในธนาคารยังมีขโมยโจรจนไปปล้นไปลักเอาก็ได้ในอเมริกาโคตรเป็นอุโมงค์เข้าไปลักเอาเงินในธนาคารเป็นอันตรายกับตัวเองกับชีวิตจะเป็นไปได้แต่ทรัพย์ภายในนี้บ่เป็นอันตรายอย่างกับตัวยิ่งคนใดมีนักเท่าใดจะเป็นคนดีเท่าอันมีทรัพย์สมบัติเท่าอันเพราะฉะนั้นตุลุงจึงได้นำมาเสนอเพื่อพี่น้องทั้งหลายได้ฟังแล้วพากันสะสมทรัพย์สมบัติภายในนักๆพระพุทธเจ้าเปิ้นจึงแสวงหาเพื่อหาทรัพย์ภายในเฮือได้นักๆนี่ขอเชิญพี่เชิญน้องทั้งหลายได้ฟังเถอะและจะได้ความรู้โดยได้ประพฤติปฏิบัติตัวโดยคนส่วนมากที่มีปัญหามาถามตุลุงในทางโทรศัพท์คือยังบ่มีทรัพย์สมบัติในตัวเองเตื้อคือเปิ้นทำอันอย่างนี้เฮายังบ่รู้สึกเตื้อแล้วไปมุ่งอย่างเดียวมุ่งที่ว่าทำให้แก่เปิ้นเพื่อจะเรียกร้องสิทธิขึ้นมาเป็นต้นว่าเฮาได้อยู่เฮาได้กินถึงวันนี้ได้อยู่จากไผได้กินจากไผแล้วเฮาบ่ได้คำนึงไปคำนึงที่ว่าเฮาได้ฮื้อตานอันนั้นอันนี้นักหนาป้าป้านแล้วมาเจ็บมาป่วยอย่างเงี้ยทรมานสังขารร่างกายอย่างเงี้ยไปคิดอย่างเดียวคิดแต่กระฮื้อที่เฮาได้มาเฮาบ่ได้คำนึงอันนี้พ้องกันว่ายังบ่มีทรัพย์ภายในเตื้อเฮาจะต้องคิดเสียก่อนว่าเฮาได้อยู่ดีกินดีนี่ได้จากไผได้เป็นคู่เป็นคนนี่มาจากไผได้มีความรู้ความฉลาดมาจากไผเฮาบ่ได้กึดแต่ที่ว่าอย่างเดียวแต่น่ะกึดแต่เอาไปฮื้อคนอื่นแล้วหวังผลประโยชน์จะฮื้อเฮาได้มีความสุขบานหวานใจมีลูกมีหลานก็ฮื้ออยู่ถ้อยฟังกรรมมีทรัพย์สมบัติอันใดก็ฮื้อมีร่างกายก็ฮื้อได้มีความสุขเอาไปกึดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตุลุงจึงเอาธรรมะมาประกาศถึงวันอย่าไปคำนึงถึงความทุกข์ความยากพระพุทธเจ้าเปิ้นสละความทุกข์การบ้านการจองทรัพย์สมบัติภายในราชสมบัตินับว่าพระองค์มีบุญคุณกับคนเป็นตัวอย่างกับคนเป็นอย่างมากวันนี้ตุลุงจะได้นำเอาสุภาษิตคนโบราณเปิ้นว่าไว้ว่ากินหวอมผอมจ้อข้อกินหวอมผอมจ้อข้อคือกินติ๊กกินตึงวันแล้วบะตุ้ยอันนี้เรียกว่ากินหวอมผอมจ้อข้ออยู่ไปตึงวันมามีเงินมามีทองเพราะอะไรอย่างอันนี้เรียกว่ากินหวอมผอมจ้อข้ออยู่เป็นวันแร่งวันก็แร่งมีหนี้มีสินนักขึ้นอันนี้หมายความว่าคนอยู่ไปตึงวันเซาะหนี้เซาะสินมาใส่ตัวไปดาวรถเปิ้นมาแล้วเอารถที่ดาวเปิ้นมาน่ะมาขี่น่ะเอาไปยืมเงินต่อแถมไปเสียดอกเบี้ยต่อแถมทางบริษัทก็ดีส่งทางยืมเงินสดก็ดีส่งอันนี้เรียกว่ากินหวอมผอมจ้อข้อบอกกลัวหนี้บอกกลัวสินจะได้เดือดร้อนวันหลังวันรุนบัดดึกได้ขึ้นขอให้มีวันนี้ใจวันนี้ในภาษิตพุทธศาสนาว่าอินาทานังทุกขังโลเก8 กรรมเนี่ยการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกเพราะว่าเราไปเอาหนี้ไปต่อหนี้แล้วก็เป็นทุกข์เดือดร้อนคือเอาบัดใจสติปัญญาของเราถ้าไปเอารถมาแล้วจะต้องใจเป็นเดือนแล้วยังบ่พอ
เอารถไปการันตี เอารถไปจำนำต่อแถมต้องเสี่ยงคือเปิ้นแถม2 อัน 3 อันเงินเดือนก็น้อยบ่พอใจบ่พอใจยืมต่อยืมอันนี้เป็นต้นอันนี้คือผิดหลักที่คนเฒ่าเปิ้นว่ากินวอมผอมเจ้าข้อกินแล้วบ่มีสติปัญญาพอฝากกรรมนี้ไว้คือพี่น้องลูกหลานเด่นบอกว่าใกล้ว่าไก่ได้ฟังคือนำไปพิจารณาวันนี้จะเอาธรรมะที่สืบต่อว่าคนที่บ่มีศีลบ่ได้รักษาศีลเนี่ยมีโทษ 1. เสื่อมจากภกทรัพย์ 2. เสียชื่อเสียง 3. บ่อาจบ่มีองค์อาจกล้าหาญในที่สังคม 4. หลงกายคือก่อนจะตายนั้นมันมีสติสลมห้องเหมือนงัวเหมือนควายห้องคือเขาเอาผ้ามาจุบน้ำมาลูบหัวเพราะว่าในเมืองคนนั้นบ่มีศีลเอาไก่ไปโจรกันเพิ่นโจรการก็ด่าเพิ่นบางคนกกคอไก่ก็เคยมีอันนี้เรียกว่าหลงตายยังบ่มีสติ5ตายไปตายไปแล้วถึงอบายทุกขติมีนรกเป็นต้นอันนี้เป็นกรรมที่เสนอไปเมื่อตะวานแล้วตังวิเวกเพิ่นตอบถูกต้องกูข้อวันนี้จะเอากรรมที่ว่าอานิสงส์ผู้มีศีลสมบูรณ์แค่ศีล5นี่บ่ได้นะศีล8ศีล10ศีล227ของทุเจ้า311ข้อของภิกษุณีถ้าไผถือได้อย่างสมบูรณ์นั้นจะมีอานิสงส์ 1. ประสบโภคทรัพย์เป็นอันมากมีเข้าของเงินคำนัก 2. มีชื่อเสียงฟุ้งกระจรตลอดไป 3. องค์อาจกล้าหาญบ่สะทกสะท้านในการเข้าสังคม 4. บ่หลงตายคือตายยังมีสติ 5. ตายไปแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์จำไว้เนอะคนที่มีศีลจะเป็นคนอย่างนี้ 1. ประกอบไปด้วยโภคสมบัติเป็นอันมากเรียกว่าประสบโชคทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก 2. มีชื่อเสียงฟุ้งกระจร 3. องค์อาจกล้าหาญบ่สะทกสะท้านเมื่อเข้าสังคม 4. บ่หลงตายคือเมื่อตายอย่างมีสติ 5. ตายเข้าไปสู่คติโลกสวรรค์ตุลงจะได้ขอเมตตาเวลาอธิบายให้พี่น้องทั้งหลายฟังเอากันง่ายๆว่าคนที่มีศีลน่ะจะมีโภคสมบัติอย่างใดเป็นคนร่ำคนรวยมีเงินมีทองคนที่มีศีลนี่นะเอาง่ายๆอย่างสมัยโบราณเมื่อเฮายังบ่เกิดกันเตื้อนี่ครูบาศรีวิจัยเป็นลูกของเจ้าให้เจ้านาวันที่ครูบาศรีวิจัยนั้นเกิดงัวควายเข้าแหล่งหมดเมื่อเจ้าก่อนไงมืดฟ้าบดฝนตกฟ้าห้องงัวควายก็นึกว่าค่ำแล้วอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของครูบาศรีวิจัยพอเกิดมาประกอบด้วยศีลธรรมกรรมฐานหนทางขึ้นดอยสุเทพชะตางบาทเดียวกับบุมีเป็นจะได้ว่าคนถึงไปช่วยใครได้สาคนก็เอามาตานใครได้อิปิกจอบขุดมาเห็นก็คนเอามาตานเพราะครูบามีศีลสมบูรณ์ใครได้อันใดก็หลั่งไหลมาปัจจุบันนี้ตุเจ้าที่มีศีลโภคสมบัติไหลมาซื้อที่ดินออกแต่งวัดแต่งวาดูตั้งกินดูตั้งจานตุลุงไปร่วมเปิ้นทำบุญกันที่วัดหลวงปู่ล่าแปลงวัดแปลงวาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาคนที่มีสินค้าโอท็อปเอาไปขายคนต่างจังหวัดต่างประเทศมาขายครัวได้อาศัยบารมีของหลวงปู่ล่ามีเงินงบประมาณตั้งมูลนิธิไว้ให้วัดให้วาครูบาน้อยวัดดอนมูลสระปีตุลงไปร่วมซื้อที่ตะวันตกวัดออกแถมเอาไว้จอดรถจอดรางเวลามีการมีงานที่ไปร่วมเพราะว่าครูบาท่านเหล่านี้เป็นคนมีศีลมีธรรมหลวงพ่อท่านเจ้าคุณราช
วัดดอยสุเทพว่าเป็นคนที่บัลล่ำบัลโลยมาก่อนไปอยู่บนดอยสุเทพศึกษาเล่าเรียนจนได้ประโยค7ตอนหลังมาได้เป็นเจ้าวาดบนดอยสุเทพมามีอาชีพอย่างศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยปฏิบัติในศีลในธรรมเจ้ามาก็ทำวัดเข้ามาก็ทำวัดแจ้งมาก็ใส่บาตรฮื้อตุเจ้าในวัดถึงวันโภคะสมบัติไหลมาคนขึ้นดอยสุเทพบักรักษาไว้บักเก็บไว้แปลงลิบฮื้อคนหูหนวกตาบอดคนพิกลพิการได้ขึ้นไปไหว้ธาตุเฮาบ่ใจไปทบทับถมครูบาอาจารย์เก่าๆบ่ใจคือคนที่มีทุกมีศีลจะมีโภคะสมบัติอย่างเงี้ยเอาสร้างให้คนได้ไปไหว้ธาตุวัดต่างๆที่มันเหื่อมันห้างเป็น200-300 ปีมาเก็บเอาขึ้นมาเป็นวัดแต่ว่าวันซืนนี้ก็สร้างแถมละที่ตังประตูเชียงใหม่พุ่นวัดยังกวงอันนี้ก็คือคนที่มีศีลปาคือคนไปไหว้ดอยสุเทพวันวิสาขบูชาทุเจ้าพนาอยู่กับวัดกวาแปลงวัดแปลงวาเจริญรุ่งเรืองอันนี้เรียกว่ามีโภคะสมบัติมากขอให้ตั้งใจถือศีลถือธรรมไว้เถอะมันถึงไหลมาคนเดียวมันอันนี้เอาจะหันตัวอย่างอุบาทต่างๆที่เกิดขึ้นมาในจังหวัดเชียงใหม่ในภาคเหนือนี่ครูบาดวงดีสันปะตองโจมอยู่ในคนก็บุญไปทำบุญทำทานอันนี้เรียกว่าคนมีทรัพย์สมบัติอันนี้ส่งผู้มีศีลสมบูรณ์จะต้องเป็นคนมีโภคะสมบัติ2มาต้องประกาศไอ้หยังให้ไผฟังชื่อเสียงฟุ้งกระจรไปทั่วบ้านทั่วเมืองคนก็บุญไปหามีชื่อมีเสียงฟุ้งกระจรกลิ่นหอมอยู่ที่ไหนคนก็ไปทำบุญทำทานที่นั่น3องค์อาจกล้าหาญบัสะทกสะท้านในเวลาเข้าสังคมบักกลัวภัยตำหนิติเตียนบักกลัวภัยว่าผู้ที่บ่มีศีลบริบูรณ์นี่ก็ยังมีอยู่สะทกสะท้านอยู่กลัวต่อคำคารหานินทาอยู่ผู้ที่มีศีลบริบูรณ์บักกลัวภัยบัสะทกสะท้านข้อ4เวลาตายอย่างมีสติเพราะมีศีลบริบูรณ์คนตายยังบ่มีสตินั่นก็คือเมาเหล้าเมายาเอารถไปจนนั่นจนนี่อันนั้นเรียกว่าบ่มีสติบ่รู้ตัวว่าจะไปตายและสำหรับคนที่อยู่ดีๆและคนเปิ้นมาจนอันนั้นก็เป็นแต่บุพกรรมที่ตนเองได้สร้างมาอันนั้นเฮาบ่นับคนในที่นี้แล้วข้อที่5ตายไปแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์คือหมายความว่ามีสติตั้งใจจะไปที่ไหนก็ไปที่นั่นคนที่มีสติคนที่บ่มีสตินี่มันจะบ่ถึงตั้งใจจะกลับบ้านแต่เมาเหล้าไปถึงกลางรถจนกันเหียบ่ถึงบ้านสักคำคนที่มีศีลมีธรรมนี่จะมีสติจะไปถึงที่ถึงทางตุลุงได้นำกรรมนี้มาเสนอเพื่อพี่น้องทั้งหลายได้รับทราบว่าพระพุทธศาสนาเพิ่นสอนกันจะบ่ใจจักจุงให้มัวเมาลุ่มหลงอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ต้องเอามาสะบดสะบานบ่ต้องอันอย่างสักอย่างสุดแล้วแต่หาจะที่ฐานเอาคนเดียวบ่ต้องมีไผแนะนำให้ฟังอย่างตุเจ้าพนายเปิ้นนำมาเสนอถ้าไปคิดผิดมันก็ผิดไปแล้วมันเป็นเรื่องสอนที่จิตใจในหลวงเปิ้นเคยมีพระบรมบรมอย่างมีคำสอนในวิทยุเปิ้นว่าคนเฮานี้เริ่มที่ใจยุติที่ใจถ้าใจเริ่มทางที่บดีก็เป็นบาปไปเกิงละถ้าใจเริ่มทางที่ดีก็เป็นบุญไปเกิงละจึงมีพระบรมโอวาทว่ากระดุมที่ใส่เสื้อใส่ผ้าเนี่ยกระดุมก็บ้านเฮาบัดต้อมกระดุมเม็ดใดธาตุเม็ดแรกที่ติดผิดละเม็ดต่อไปก็ใส่ผิดไปกูเม็ดถ้าเม็ดแรกนี่ใส่ถูกเม็ดต่อไปก็ถูกกูเม็ดอันนี้จะหันได้ชัดเจนว่าใส่บัดต้อมใส่แกนแรกถูกแล้วแกนต่อไปก็ถูกหมดครบ5แกน6แกน
10 แก่น ถ้าแก่นใดแก่นหนึ่งไปแป๊ดไปเหียกเอาแก่นบนไปใส่แก่นลุ่มต่อไปก็ลุ่มไปติ๊กจนหมดตินเชื่อบัดเต้ากันซะเตื้อคิดผิดก็ผิดไปแล้วไปกึ่งแล้วอันนี้ตุลงนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้รับทราบย้ำกันอย่างเงี้ยก็ให้พากันได้ปฏิบัติตามศีลพ้องถ้ามีศีลแล้วปัญหาต่างๆที่วุ่นวายกันต้นจี้ฆ่าฟันบั่นแตงกันลู่ทรัพย์สมบัติกันลู่เอาแผ่นดินกันมันจะบ่มีแล้วพ่อเขาจะหูตันว่าแผ่นดินเนี่ยบัดใจพ่อเขาแปลงแม่เขาแปลงมันเกิดมาแต่ก่อนพ่อก่อนแม่เขาแล้วเขาจะไปแย่งไปลักเอาไปยังหยังไปลู่ไปหยังอยู่บดานี่ม่วนมันจะตายมีศีลมีธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาบ่ต้องไปลบไปลี้หมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาตะกี้ตุลุงนำเสนอว่าคุณธรรมของผู้มีศีลบริบูรณ์นั้น5 ข้อมีอย่างพ้องประเดี๋ยวนี้จะตั้งคำถามแล้วเนอะถามว่าคนที่มีศีลสมบูรณ์นั้นประกอบด้วยคุณธรรม5 อย่างมีอย่างพ้องใครตอบได้ตอบตุลุงมาเนอะ1210058ข้อ1ว่าจะใดข้อ2ว่าจะใดใครตอบได้ลองตอบตุลุงมาหรอพญาหม้อแต้วเฮ้ยฮัลโหลนมัสการเจ้าเจ้าข้อ1คือประสบพวกทรัพย์อันสมบูรณ์เจ้าโอ้เก่งเอ้ยแล้วข้อ2ก็มีชื่อเสียงกระจรกระจายไปไกลนั่นเก่งแล้วก็ข้อ3นี่องค์อาจกล้าหาญมาสะทกสถานเวลาเข้าสังคมมันเจ้าเก่งแต่แล้วก็ข้อที่4นี่มาลงตายคือตายยังมีสติเจ้าข้อ5นี่ตายไปแล้วก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะเจ้าเก่งแต่ที่ไหนก็นี่ศาลาเจ้าบ้านศาลานี่กะเจ้าเก่งแต่น่ะเจ้ากราบนมัสการนะเจ้ายินดีเจริญพรเนอะเจ้ามีสุขตลอดวันตลอดคืนถูกต้องเลยถึง5 ข้อเงือปากันรักษาไว้เถอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะร่ำจะรวยโดยโภคสมบัติมันจะเกิดขึ้นมาคนเดียวมันลองสังเกตพอเถอะบางคนเป็นลูกคนทุกข์คนยากแต่ว่าเมื่อลูนมามีศีลมีธรรมมามีงานทำก็จะได้งานทำคนเดียวบางคนนี่จบมา 3-4 ปีแล้วบ่ได้งานทำทอดบ่เดียวเพราะว่าในเวลาที่เรียนหนังสือนั้นอาจจะขาดตกบกพร่องขี้ค้านพร่องอย่างพร่องพฤติกรรมบ่ดีพร่องเนี่ยบางคนยังไม่ตอนจบเตื้อบริษัทจองไว้เลยก็เพราะว่าเรียนดีมีความประพฤติดีนั่นเองศีลธรรมก็คือความประพฤตินั่นเองขอให้มีความสุขกายสบายใจหิมากล้าขึ้นมีโชคมีลาภกุคนสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาสดับรับฟังพระสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่เราจะได้นำเอาไปภาคเพียรประพฤติปฏิบัติให้ถึงซึ่งความสิ้นทุกข์สงบเย็นเป็นสันติสุขผู้มีความเพียรมั่นคงมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่าชีวิตตั้ง100 ปีของผู้เกียจคร้านไร้ความเพียรขอท่านทั้งหลายจงทำจิตใจให้ผ่องแผ้วแข็งแรงร่าเริงมั่นคงและแจ่มใสจงสลัดความง่วงเหงาเหานอนเสื่องซึมหดหู่ด้วยอาการของถีนมิทะให้สิ้นไปเถิดผู้ใดได้ปราโมทย์อันเกิดจากธรรมได้ดื่มรสแห่งธรรมอันพระตถาคตทรงยกย่องว่าเลิศกว่ารสทั้งปวงเพราะไม่เจือด้วยทุกข์และโทษยิ่งดื่มยิ่งสงบประณีตไร้ความกระวนกระวายยิ่งดื่มยิ่งหวานชื่นเหมือนบริโภคอ้อยจากปลายไปหาโคนส่วนรสแห่งโลกนั้นเจืออยู่ด้วยทุกข์และโทษนานาประการต้องกังวลต้องหวาดระแวงความสุขแห่งโลกมักจะจบลงด้วยความทุกข์โลกียรสยิ่งดื่มยิ่งจืดเหมือนกินอ้อยจากโคนไปหาปลายผู้ที่ได้ดื่มรสแห่งธรรมแล้วมีธรรมะเอิบอาบอยู่ในใจแล้วความสุขอย่างโลกก็ไร้ความหมายเมื่อจำเป็นต้องเสวยความสุขทางโลกไม่ว่าประณีตปานใดก็มีจิตใจพิจารณาเห็นโทษอยู่เนืองๆเหมือนผู้จำเป็นต้องดื่มน้ำที่แม้จะใสสะอาดแต่มองเห็นปลิงลงว่ายอยู่ก้นขันลองคิดดูเถิดว่าเขาจะดื่มน้ำด้วยความรู้สึกอย่างไรพระดาอันว่าปทุมชาติแม้จะเกิดในโคลนตมหรือในน้ำย่อมชูดอกขึ้นพ้นจากโคลนตมและน้ำไม่ติดตมและน้ำส่งกลิ่นหอมน่ารื่นรมใจฉันใดบุคคลบางคนก็เช่นนั้นเกิดแล้วในโลกเจริญแล้วในโลกแต่ไม่ติดโลกไม่ติดในโลกียสุขอันเปรียบเสมือนเหยื่อเล็กน้อยที่ติดอยู่กับเบ็ดถอนตนขึ้นจากโลกปลดปล่อยตนให้เป็นอิสระจากการย่ำยีเสียดแทงแห่งอารมณ์โลกไม่ต้องอึดอัดคับแค้นเพราะโลกกระทำกระแทกกระทันบีบคั้นหัวใจไม่หวั่นไหวต่อความขึ้นลงของชีวิตลองคิดดูด้วยปัญญาอันชอบเถิดเหมือนอย่างว่ามีบุรุษคนหนึ่งมี2 มือข้างหนึ่งของเขาจับของร้อนจัดไว้ส่วนมืออีกข้างหนึ่งจับของเย็นจัดไว้ของทั้งสองนั้นแม้จะมีสภาพตรงกันข้ามก็จริงแต่ก็ให้ความทุกข์ทรมานแก่บุรุษนั้นเกือบจะเท่ากันฉันใดสุขและทุกข์ของโลกก็ฉันนั้นลงท้ายก็จะให้ความทุกข์แก่ผู้หน่วงเหนียวยึดถือเท่ากันเพราะความสุขของโลกเหมือนเหยื่อที่เบ็ดเกี่ยวไว้พอปลากินเหยื่อก็ติดเบ็ดคราวนี้ก็สุดแล้วแต่พลานเบ็ดจะฉุดกระชากลากไปมัตสยาที่ติดเบ็ดกับปุถุชนที่ติดในโลกียสุขจะต่างอะไรกัน
ดูก่อนพระดามนุษย์และสัตว์โลกทั้งปวงตนเองมีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาอยู่แล้วยังเที่ยวแสวงหาสิ่งอันมีความเกิดแก่เจ็บตายเข้ามาทับถมอีกจึงต้องเพิ่มความเดือดร้อนขึ้นทับทวีคูณเพราะเหตุที่บุคคลรู้สึกพร่องในตนจึงพยายามแสวงหาสิ่งอื่นที่เข้าใจว่าจะมาทำความพร่องของตนให้เต็มบริบูรณ์แต่เนื่องจากสิ่งที่แสวงหามานั้นมีความพร่องอยู่ในตนเหมือนกันจึงหาทำให้ใครเต็มบริบูรณ์ได้ไม่มีแต่จะเพิ่มความพร่องให้มากขึ้นเปรียบเสมือนคนตาบอดด้วยตนเองแล้วไปแสวงหาคนตาบอดมาอยู่ด้วยก็หาได้ทำให้ตาของเขาสว่างขึ้นไม่กลับยังจะต้องเป็นภาระกับคนตาบอดอีกคนหนึ่งแต่อนิจจากว่าจะรู้อย่างนี้ก็มักสายเกินแก้เสียแล้วสภาพทางโลกจึงอยู่ในลักษณะตาบอดจูงคนตาบอดและเตี้ยอุ้มค่อมเสมอมาความรักเป็นสิ่งหนึ่งที่บุคคลทุกเพศทุกวัยแสวงหาด้วยเข้าใจว่าตนจะสมบูรณ์ขึ้นเพราะมีความรักและคนที่รักเข้าใจว่าตนจะมีความสุขเพราะมีความรักแต่พอมีเข้าจริงๆความกังวลห่วงใยความกลัวจะเสียของรักหรือคนรักความหวาดหวั่นพลั่นพรึงต่อการที่จะพลัดพรากจากสิ่งที่รักความริษยาอาฆาตต่อบุคคลที่มีท่าทีว่าจะมาแย่งของรักของตนไปเป็นอาทิเมื่อรวมกันแล้วก่อความทุกข์ความกังวลให้มากกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆเพราะความเพลินใจในอารมณ์รักหรือสิ่งที่รักความไม่สมบูรณ์ในตนนั่นเองทำให้คนต้องการความรักและสิ่งที่รักส่วนบุคคลที่มีความสมบูรณ์ในตนย่อมไม่กังวลไม่ต้องการความรักหรือสิ่งที่รักเกี่ยวกับเรื่องนี้พระศาสดาของเราตรัสว่าการไม่ได้เห็นสิ่งอันเป็นที่รักเป็นความทุกข์การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักเป็นความทุกข์เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรทำอะไรให้เป็นที่รักเพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นความทรมานโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิดใครขวนขวายให้เต็มปรารถนาในอารมณ์โลกก็เหมือนตักน้ำไปรดทะเลทรายหรือเหมือนคนน้ำไปเทลงในมหาสมุทรเหนื่อยแรงเปล่าชาวโลกจึงมีความเร่าร้อนดิ้นรนเพื่อให้เต็มปรารถนาแต่ก็หาสำเร็จไม่ยิ่งดื่มอารมณ์โลกสุขเวทนาอย่างโลกก็ดูเหมือนจะเพิ่มความอยากให้มากขึ้นเหมือนดื่มน้ำเค็มยิ่งดื่มยิ่งกระหายหรือเหมือนคนเกาแผลคันยิ่งเกายิ่งคันยิ่งคันก็ยิ่งเกาวนเวียนอยู่อย่างนั้นสู้คนที่พยายามรักษาแผลให้หายโดยไม่ต้องเกาไม่ได้เป็นการดับที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงกายนี้เป็นของประชุมลงแห่งดินน้ำไฟลมมีมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นเพราะข้าวสุกและขนมนมเนยต้องอบต้องอาบเพื่อกันกลิ่นเหม็นต้องขัดสีมลทินอยู่เป็นนิดมีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดาผู้มีจักษุควรพิจารณาเห็นกายนี้ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากเป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเพราะความยากลำบากชำรุดทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าไม่ใช่ตัวตนเมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้ย่อมละ
ความพอใจรักใคร่ความกระวนกระวายในกายเสียได้ดูก่อนท่านแสวงหาสัจจะตลอดชีวิตของมนุษย์จะมีอะไรเล่าจะเป็นภาระหนักยิ่งไปกว่าการประคับประคองกายให้อยู่รอดให้เป็นไปได้มนุษย์ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องทนทุกข์ทรมานเหลือเกินเพราะกายนี้เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของกายนี้มันเหมือนแผลใหม่ที่ต้องประคบประหงมต้องใส่ยาทาพอกกันอยู่เนืองนิดพระศาสดาจึงตรัสว่าไม่มีความทุกข์ใดเสมอด้วยการบริหารขันธ์ทั้งที่เป็นดังนี้มนุษย์ทั้งหลายก็ยังพอใจในกายนี้เห็นกายนี้เป็นของสวยงามน่าอภิรมย์ชมชื่นยื้อแย่งฆ่าฟันกันเพราะเหตุแห่งกายนี้ต้องร้องไห้คร่ำครวญถึงกายอันเป็นดังหัวฝีเป็นดังแผลใหม่นี้ต้องติดใจในความสวยงามเข้าใจว่าจะให้ความสุขแก่ตนได้อันที่จริงกายนี้มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ทั่วไปมีกระดูกเป็นโครงมีเส้นเอ็นอันเป็นเครื่องร้อยรัดมีเนื้อเป็นเครื่องพอกและมีหนังบางๆปกปิดห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลทั้งหลายพรางตาเอาไว้จึงปรากฏแก่คนทั้งหลายผู้มองอย่างผิวเผินว่าเป็นของสวยงามน่าลูบคลำสัมผัสแต่อันที่จริงแล้วความสวยงามสิ้นสุดลงแค่ผิวหนังเท่านั้นเองถ้าลอกเอาผิวหนังออกแล้วคนที่รักเราเหมือนจะกลืนกินคงจะต้องวิ่งหนีเป็นแน่อันหนึ่งผิวหนังที่ว่าสวยนั่นเองก็เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นและเหงื่อใครต้องมาคอยชำระขัดสีอยู่เป็นเนืองนิดเว้นการชำระล้างและขัดสีแม้เพียงวันเดียวก็มีกลิ่นสาบเหม็นเป็นที่น่ารังเกียจแหนงนายแม้แห่งเจ้าของกายนั่นเองด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสอนให้พวกเราพิจารณาเนืองๆซึ่งกายคตาสติภาวนาคือการคำนึงถึงกายนี้ว่าไม่งามโสโครกเป็นที่ตั้งลงและไหลออกแห่งสิ่งปฏิกูลทั้งหลายท่านผู้แสวงหาสัจจะคนส่วนมากเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นหรือได้ประสบทุกข์ก็สำคัญมั่นหมายว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนจึงมีความทุกข์มากขึ้นเพราะกลัวว่าความทุกข์อย่างนั้นจะสถิตอยู่ในใจของตนตลอดไปจึงตีโพยตีพายพร่ำเพลอลำพันส่วนคนที่ประสบสุขเล่าก็เพลินอยู่ในความสุขด้วยสำคัญมั่นหมายว่าความสุขที่เกิดแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนจึงติดสุขพอความสุขแปรปรวนก็เกิดทุกข์ขึ้นเหมือนคนเห็นเงาของดวงจันทร์ในขันน้ำจึงได้คว้าเอาในที่สุดก็คว้าถูกขันน้ำนั่นเองหาถูกดวงจันทร์ไม่ภรดาเอ่ยอันที่จริงแล้วทั้งสุขและทุกข์เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยและแปรปรวนไปเพราะการแปรแห่งเหตุดับไปเพราะการดับแห่งเหตุนั่นเองดูก่อนภรดา
คนส่วนมากเข้าใจว่าเรื่องที่จะต้องอดทนคือเรื่องอันไม่เป็นที่พอใจหรืออนิจฐารมณ์เท่านั้นแต่ความเป็นจริงแล้วบุคคลผู้ต้องการความดีให้แก่ชีวิตจะต้องอดทนทั้งสองอย่างคือทั้งอารมณ์อันน่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาบุคคลที่อดทนต่ออารมณ์อันไม่น่าปรารถนาได้เช่นอดทนต่อคำด่าว่าเสียดสีได้นับว่าน่าสรรเสริญแต่บุคคลที่อดทนต่ออารมณ์อันน่าปรารถนาเช่นลาภยศและเสียงสรรเสริญได้คือเมื่อตกอยู่ภายใต้อำนาจยั่วยวนของสิ่งเหล่านี้ยิ่งน่าสรรเสริญขึ้นไปอีกเพราะทำได้ยากกว่าอารมณ์อันไม่น่าปรารถนาทำคนให้เสียได้เหมือนกันถ้าไม่อดทนพอแต่ถ้าเขามีความอดทนต่ออารมณ์นั้นเพียงพอมันจะกลายเป็นยาขมที่ช่วยทำลายโรคได้คือก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตส่วนอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าเพลิดเพลินยั่วยวนใจได้ทำให้มนุษย์ผู้หลงไหลเสียคนมามากต่อมากแล้วความอดทนอดกลั้นนั้นทำได้ยากมนุษย์ผู้นั้นจะกลับตัวเป็นคนดีได้อีกทีหนึ่งก็ต่อเมื่ออารมณ์หรือสภาพแวดล้อมอันยั่วยวนใจนั้นได้สูญสิ้นไปแล้วและเขาก็กระแทกกระทั่งกับอนิจฐารมณ์อย่างจังเหมือนเผชิญหน้ากับควายป่าที่ดุร้ายตัวอย่างผู้มีอำนาจเมื่อสูญเสียอำนาจแล้วจึงได้รู้สัจธรรมบรรดาสิ่งยั่วยวนใจทั้งหลายอำนาจนับเป็นสิ่งยั่วยวนใจที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งซึ่งใครมีเข้าแล้วมักจะหลงไหลมัวเมาอยู่ในอำนาจนั้นจนปัญญาจักษุมืดมนลงทำให้เห็นดำเป็นขาวเห็นผิดเป็นชอบแล้วประกอบกรรมหนักด้วยอำนาจที่มีอยู่นั้นจะต้องประสบชะตากรรมมีวิบากอันเผ็ดร้อนเมื่อนั้นแหละจึงจะรู้สึกตัวแต่มันก็สายไปเสียแล้วเรื่องทำนองนี้มีตัวอย่างให้เห็นอยู่เนืองๆอำนาจอาจจะทำให้คนที่เคยดีเสียไปได้ไม่ต้องกล่าวถึงคนที่ชั่วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ระวังต้องมีตีติขาขันติดังกล่าวมาความงามของสตรีเป็นสิ่งยั่วยวนใจสำหรับบุรุษอย่างยิ่งประการหนึ่งบุรุษผู้ไม่ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของความงามของสตรีจึงเป็นบุรุษอาชาไนยหาได้ยากคนเช่นนั้นแม้เทวดาก็ชมพรหมก็สรรเสริญความงามของสตรีได้เคยฆ่าบุรุษผู้ทรงศักดิ์มามากต่อมากแล้วดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะความอดทนนั้นเป็นอาภรณ์ของนักพรตเป็นตบะของผู้บำเพ็ญตบะแม้นักพรตผู้แรงเริงด้วยตบะมีชื่อกระชอนก็เคยพ่ายแพ้ต่อความงามและความยั่วยวนของสตรีมามากนักแล้วเช่นกันทางปลอดภัยแท้จริงของนักพรตก็คือไม่คุ้นเคยด้วยชักสะพานเสียคือไม่สนิทสนมด้วยสตรีที่เป็นข้าศึกแห่งพรหมจรรย์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระเจ้าจักรพรรดิเป็นธรรมราชาย่อมทรงอาศัยธรรมสการะธรรมเคารพธรรมยำเกรงธรรมมีธรรมเป็นธงมีธรรมเป็นตรามีธรรมเป็นใหญ่ย่อมทรงดำเนินกิจการต่างๆไปโดยธรรมดูก่อนภิกษุแม้เราตถาคตก็เป็นผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาเราต้องอาศัยธรรมเคารพธรรมยำเกรงธรรมมีธรรมเป็นธงมีธรรมเป็นตราและมีธรรมเป็นใหญ่ดังนี้
จึงพอกล่าวได้ว่าผู้เป็นใหญ่สูงสุดในโลกทั้งปวงคือธรรมะบุคคลผู้เป็นใหญ่จะยิ่งใหญ่อยู่ได้ก็เฉพาะเมื่อดำรงตนอยู่ในธรรมะอยู่ในร่มเงาของธรรมะทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนหรือเป็นเครื่องมือแห่งธรรมะให้งานทุกสายเป็นทางเดินแห่งธรรมะบุคคลผู้ยอมมอบตนให้แก่ธรรมะให้ธรรมะเป็นผู้นำทางชีวิตย่อมไม่เสื่อมมีแต่ความเจริญพระจอมมุนีได้ตรัสไว้ว่าบุคคลจะเป็นผู้เจริญก็รู้ง่ายจะเป็นผู้เสื่อมก็รู้ง่ายคือผู้รักธรรมเป็นผู้เจริญผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อมพระดาด้วยเหตุนี้จึงควรทำงานและดำเนินชีวิตเพื่อเอาใจธรรมะไม่ใช่เพื่อเอาใจคนทั้งหลายซึ่งมีใจต่างกันถูกใจคนหนึ่งไม่ถูกใจอีกคนหนึ่งถูกใจกลุ่มหนึ่งแต่ไม่ถูกใจอีกกลุ่มหนึ่งธรรมะนั้นมีใจเดียวคือความถูกต้องเรามุ่งเอาธรรมาธิปไตยเป็นทางดำเนินชีวิตเมื่อได้มอบตนให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของธรรมะแล้วไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนอะไรทั้งหมดต้องการสิ่งใดธรรมะจะเป็นผู้มอบให้ลาภยศสรรเสริญสุขที่ได้มาโดยธรรมอันธรรมะมอบให้แล้วจะเป็นสิ่งที่สงบเย็นไม่เล่าร้อนเหมือนลาภยศสรรเสริญสุขที่ได้มาโดยอธรรมอะไรคือที่พึ่งอันแท้จริงของมนุษย์ผู้เวียนว่ายอยู่ในทะเลแห่งความทะยานอยากนี้ธรรมะอย่างไรเล่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจงมีธรรมะเป็นที่พึ่งเถิดอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยและทรงชี้บอกว่าอธรรมคือความไม่กังวลไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละคือที่พึ่งของใจหาใช่อย่างอื่นไม่ภิกษุทั้งหลายคนเขายึดมั่นอยู่ว่านั่นบุตรของเรานั่นทรัพย์ของเราจะต้องเดือดร้อนอยู่ร่ำไปตามความเป็นจริงแล้วตนของตนก็ยังไม่มีบุตรและทรัพย์จะมีที่ไหนเล่าท่านผู้แสวงหาสัจจะคนที่มีความยึดถือมากก็ย่อมมีความกังวลมากไม่มีอะไรก็กลัวเฉพาะหน้ากลัวอนาคตกลัวเสียจนหาความสุขความสงบให้แก่ชีวิตในปัจจุบันไม่ได้แม้บัณฑิตจะบอกธรรมะพร่ำสอนอยู่ว่าจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเถิดอนาคตจะจัดตัวของมันเองเขาก็หารับฟังไม่หาว่าคนบอกเป็นคนเขาไม่รู้จักเตรียมการเพื่ออนาคตคนพวกนั้นพออนาคตที่เขาหวังไว้มาถึงจริงเขาก็หาความสุขให้แก่ชีวิตไม่ได้อยู่นั่นเองเพราะมันตกมาเป็นปัจจุบันเสียแล้วเขาคงจะต้องแบกก้อนหินแห่งชีวิตคือความหนักอกหนักใจวิ่งฝ่ากองไฟคือความทะยานอยากไปสู่ภูเขาแห่งความว่างเปล่าเพราะมันไม่มีอะไรแต่เพราะเขาสำคัญมั่นหมายว่ามันมีจึงแบกต่อไปและต่อไปพร้อมกับร้องว่าร้อนหนักร้อนหนักอย่างนี้เรื่อยไปท่านผู้แสวงหาสัจจะความจริงอันน่าพิศวงมีอยู่ว่าความสงบเยือกเย็นของดวงจิตเพราะความเป็นผู้ไม่ต้องการอะไรนั้นมีค่ายิ่งกว่าสมบัติบรมจักรแห่งกษัตราธิราช
เหมือนมหาจักรพรรดิผู้เร่าร้อนอยู่ด้วยความปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุดมิฉะนั้นแล้วฉะไหนเล่าพระบรมครูของเราจึงทรงสละสมบัติบรมจักรเพื่อแสวงหาความสงบเย็นให้แก่ดวงจิตเมื่อพระองค์ได้ประสบความสำเร็จในทางนี้แล้วก็กลายเป็นที่พึ่งที่บูชาของชาวโลกมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ตัวอย่างที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์นี้ชี้ให้เห็นความจริงอีกประการหนึ่งว่าผู้นำโลกที่แท้จริงคือผู้นำทางจิตหรือวิญญาณหาใช่ผู้มีอำนาจราชศักดิ์แต่ประการใดไม่ดูก่อนพระดาคนจำนวนไม่น้อยแบกก้อนหินแห่งชีวิตคือความหนักอกหนักใจวิ่งฝ่ากองไฟคือความทรมานไปสู่ภูเขาแห่งความว่างเปล่าพระดาสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งกลิ้งหินอันแสนหนักขึ้นสู่ยอดเขาแล้วปล่อยให้หินนั้นตกลงมาอย่างภาคพื้นตกลงมากลิ้งขึ้นไปอีกแล้วปล่อยลงมาเขากลิ้งหินนี้ขึ้นสู่ยอดเขาอยู่อย่างนี้วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าท่านจะรู้สึกอย่างไรต่อบุคคลผู้นั้นเขาถูกบังคับให้เข็นก้อนหินโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องเข็นไปทำไมบุคคลสมมุติดังกล่าวนั้นฉันใดคนส่วนมากในโลกนี้ก็ฉันนั้นได้ลงทุนลงแรงเป็นอย่างมากเข็นก้อนหินคือภาระอันหนักของตนเพื่อไปสู่ยอดเขาแห่งความว่างเปล่าต่างคนต่างก็กลิ้งไปถูกความทะยานอยากของตนผลักดันให้กลิ้งขึ้นไปด้วยความเข้าใจว่าบนยอดเขานั้นจะมีอะไรบางพวกก็กลิ้งหินกระทบกันแย่งทางกันแล้วทะเลาะกันเบียดเบียนฆ่าฟันกันแข่งกันว่าใครจะถึงยอดเขาก่อนเมื่อถึงยอดเขาแล้วจึงได้รู้ว่ามันไม่มีอะไรคนทั้งหมดต้องนั่งลงกอดเข่ารำพันว่าเหนื่อยแรงเปล่าท่านผู้แสวงหาสัจจะมนุษย์จะถูกลงทันให้ประสบชะตากรรมหรือการลงแรงที่สิ้นหวังและไร้ผลตอบแทนอันไม่คุ้มเหนื่อยก็เพราะความเขลาของมนุษย์นั่นเองแม้มนุษย์พอจะฉลาดบ้างแล้วในเรื่องอื่นๆในสาขาวิชาการมากหลายแต่มนุษย์ยังเขลาต่อเรื่องราวของชีวิตมนุษย์ส่วนมากยังเข้าไม่ถึงสิ่งที่ชีวิตควรจะต้องการและขึ้นให้ถึงส่วนใหญ่ยังถือเอากามกินและเกียรติเป็นจุดหมายของชีวิตนั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของสังคมมนุษย์ตามความเป็นจริงแล้วการงานทุกอย่างของมนุษย์ควรเป็นเครื่องมือไปสู่การพัฒนาการให้ตนขึ้นสู่ฐานะอันสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะขึ้นถึงได้นั่นคือความสะอาดแจ่มใสแห่งดวงจิตข้ามแดนแห่งความมืดมนของชีวิตเสียได้ดูก่อนพระดาความพยายามและความปรารถนาของบุคคลผู้ทำความดีสั่งสมกรรมดีนั้นไม่เคยไร้ผลมันจะคอยจังหวะให้ผลในโอกาสอันควรอยู่เสมอแต่เนื่องมาจากคนบางคนขณะพยายามเพื่อทำกรรมดีสั่งสมกรรมดีอยู่นั้น
ก็ให้โอกาสแห่งความชั่วแทรกแซงเข้ามาเป็นระยะ เมื่อเป็นดังนี้ผลแห่งกรรมดีก็ถูกขัดขวางเป็นระยะเหมือนกันไม่มีโอกาสให้ผลได้เต็มที่อันหนึ่งความพยายามเพื่อเอาชนะความชั่วในตนนั้นจะเป็นความพยายามที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตมนุษย์เราจะต้องพยายามไปตลอดชีวิตเดียวไม่เพียงพอด้วยซ้ำไปต้องพยายามกันชาติแล้วชาติเล่าโดยหาวิธีจะให้จิตใจค่อยเจริญขึ้นทีละเล็กทีละน้อยค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นดังที่พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้ว่าเปรียบเหมือนมหาสมุทรลึกลงโดยลำดับลาดลงโดยลำดับไม่โกรกชันเหมือนภูเขาขาดฉะนั้นธรรมวินัยนี้ก็ฉะนั้นมีการศึกษาตามลำดับมีการกระทำตามลำดับมีการปฏิบัติตามลำดับความเจริญที่ค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้เราเอาชนะความคิดและนิสัยที่ชั่วช้าได้ทีละน้อยถ้าเร่งเกินไปอาจจะทำให้ฟุ้งซ่านเกิดภาวะที่ขัดแย้งมากมายขึ้นในใจความรู้หรือการให้อาหารแก่ใจก็ทำนองเดียวกันการให้อาหารแก่ร่างกายต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละเล็กทีละน้อยทีละขั้นอาหารที่ย่อยดีจึงจะเป็นประโยชน์แก่ร่างกายความรู้ความเข้าใจที่ย่อยดีแล้วจึงจะเป็นประโยชน์แก่ดวงจิตในการนี้ความอดทนเป็นคุณธรรมที่จำเป็นจริงๆปราศจากความอดทนเสียแล้วก็ทำไปไม่ตลอดอาจจะทอดทิ้งเสียกลางคันช่างฝีมือบางพวกเมื่อจะทำงานสำคัญบางชิ้นเขาจะอุทิศชีวิตทั้งชีวิตทีเดียวเพื่องานนั้นนักปราชญ์ผู้แสวงหาปัญญาจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเหมือนกันเพื่อให้รู้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าสักขั้นหนึ่งในทางปัญญาแม้จะเป็นขั้นเล็กๆก็ตามความพยายามของเราจะต้องเป็นไปติดต่อกันมีความซื่อสัตย์และเอาจริงผลจะต้องมีมาอย่างแน่นอนแม้จะช้าหน่อยก็ตามด้วยเหตุนี้โชคชะตาของแต่ละคนจึงเป็นผลรวมแห่งการกระทำในอดีตของเขาความสามารถทางจิตสภาพทางกายอุปนิสัยทางศีลธรรมและเหตุการณ์สำคัญในชาติหนึ่งย่อมเป็นผลรวมแห่งความปรารถนาความคิดความตั้งใจของเราเองในอดีตไม่เฉพาะแต่ในชาติก่อนเท่านั้นแต่หมายถึงในตอนต้นๆแห่งชีวิตในชาตินี้ของเราด้วยจึงสรุปได้ว่าทุกอย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นผลแห่งสิ่งที่เราเคยคิดไว้สิ่งทั้งปวงมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจถ้าใจเศร้าหมองการกระทำและการพูดก็เศร้าหมองความทุกข์ก็จะตามมาถ้าใจผ่องแผ้วการกระทำและการพูดก็สะอาดบริสุทธิ์ความสุขก็จะตามมาเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคหรือเหมือนเงาตามตัว ดูก่อนพระดาพระตถาคตเจ้าได้ตรัสไว้อีกว่าจิตที่ตั้งไว้ถูกต้องย่อมอำนวยผลดีที่สุดจะคณนาอย่างที่บิดามารดาหรือญาติไม่อาจจะมอบให้ได้
ส่วนจิตที่ตั้งไว้ผิดย่อมทำให้บุคคลนั้นย่อยยับป่นปี้ยิ่งเสียกว่าศัตรูคู่เวรทำให้ ดังนั้นการบำรุงรักษาใจให้ดีจึงมีคุณแก่บุคคลผู้บำรุงรักษายิ่งกว่าการบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลกนี้เพราะใจเป็นสมบัติอันล้ำค่าของมนุษย์ชนใดเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระคนพวกนั้นมีความดำริผิดเป็นทางดำเนินย่อมไม่ประสบสิ่งอันเป็นสาระส่วนชนใดเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระคนพวกนั้นมีความดำริชอบเป็นทางดำเนินย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระภรดาก็อะไรเล่าคือสิ่งที่ไม่เป็นสาระอะไรคือสิ่งที่เป็นสาระตอบตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนาสิ่งใดก็ตามเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนบีบคั้นเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านเอาใจไว้ไม่อยู่ทำให้จิตใจเตลิดเป็นไปเพื่อความหลงงมงายมืดมนเป็นไปเพื่อความติดพันยึดมั่นสิ่งทำนองนั้นแหละเป็นอสาระส่วนสิ่งใดก็ตามอันเป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียนบีบคั้นเป็นไปเพื่อความสงบระงับแห่งดวงจิตเป็นไปเพื่อปัญญาเห็นแจ้งเป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นด้วยอุปาทานคือเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นสิ่งนั้นหรือสิ่งทำนองนั้นนั่นแหละมีสาระคนส่วนมากอาศัยความดำริผิดจึงเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระและหมกมุ่นอยู่พัวพันอยู่จมอยู่ในสิ่งอันไม่เป็นสาระนั้นมิหนำซ้ำยังนึกดูหมิ่นผู้ที่กำลังศึกษาปฏิบัติอยู่ซึ่งสิ่งอันเป็นสาระว่าขวนขวายในสิ่งอันไม่เป็นสาระเมื่อเป็นดังนี้เขาจึงไม่มีโอกาสประสบสิ่งอันเป็นสาระได้เพราะได้สมาทานมิจฉาทิฐิไว้เต็มที่แล้วดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะกล่าวโดยย่ออกุศลธรรมทั้งปวงเป็นอสาระกุศลธรรมทั้งปวงเป็นสาระสิ่งที่ทำให้จิตใจต่ำเป็นอสาระสิ่งที่ทำให้จิตใจสูงเป็นสาระคนดีเป็นสาระคนชั่วก็เป็นอสาระท่านผู้แสวงหาสัจจะคนส่วนมากอยากเป็นคนดีอยากทำดีและอยากได้ดีแต่ที่ทำต่างๆกันนั้นก็เพราะความเห็นในเรื่องของความดีไม่ตรงกันบางคนเห็นผิดไปเห็นความชั่วเป็นดีเมื่อทำเข้าแล้วจึงเป็นชั่วผลออกมาก็เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนบางคนเห็นดีเป็นชั่วจึงเว้นสิ่งที่ควรทำไม่ได้ทำความดีบางคนเห็นดีเป็นดีเห็นชั่วเป็นชั่วมีความเห็นถูกดำริถูกจึงทำถูกพูดถูกผลออกมาก็เป็นความสุขความเจริญความเย็นใจโดยในดังกล่าวมาแล้วบุคคลจึงควรปรับความเห็นและความคิดของตนให้ถูกให้ตรงก็จะดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกในทางที่ตรงเขาย่อมจะพบกับสิ่งที่เป็นสาระเพราะมีความเห็นถูกคิดถูกนั้นเป็นประทีปส่องทางส่วนคนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงย่อมมีแต่ความทุกข์เป็นผลดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นสิ่งอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นเหมือนมิจฉาทิฐินี้เลย
ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมีความเห็นผิดอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็ย่อมเกิดขึ้นอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นเหมือนสัมมาทิฏฐินี้เลยภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลมีความเห็นชอบกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นแล้วที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นอันหนึ่งมิจฉาทิฏฐิทำให้สัตว์ทั้งหลายต้องตกนรกส่วนสัมมาทิฏฐิทำให้สัตว์ทั้งหลายบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเกิดมาเพื่อความฉิบหายวอดวายเพื่อโทษทุกข์แก่คนเป็นจำนวนมากส่วนผู้เป็นสัมมาทิฏฐิเกิดมาเพื่อประโยชน์สุขของคนเป็นส่วนมากเพราะทำให้คนทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรมของสัตบุรุษภิกษุทั้งหลายกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมของบุคคลที่มีความเห็นผิดย่อมเป็นไปเพื่อผลอันไม่น่าปรารถนาไม่น่าชอบใจไม่เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อทุกข์เพราะเหตุใดเพราะมิจฉาทิฏฐินั้นเลวทรามภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเม็ดสะเดาก็ดีเมล็ดบวบขมก็ดีเมล็ดน้ำเต้าขมก็ดีที่บุคคลหมกไว้ในพื้นดินอันชุ่มชื้นรสของดินรสของน้ำที่มันดูดดื่มเข้าไปทั้งหมดย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นของขมเพื่อเผ็ดร้อนไม่น่ายินดีข้อนั้นเพราะเหตุใดก็เพราะพืชนั้นเป็นพืชพันธุ์เลวภิกษุทั้งหลายกายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิฉันนั้นเป็นไปเพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนาเพราะความเห็นของเขาเลวทรามเจตนาก็ตามความปรารถนาก็ตามความตั้งใจก็ตามมีผลไม่น่าปรารถนาไปด้วยเพราะเกิดจากทิฏฐิอันเลวทรามภิกษุทั้งหลายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเจตนาความปรารถนาความตั้งใจสังขารเพื่อปรุงแต่งจิตของบุคคลผู้มีความเห็นชอบเป็นไปเพื่อผลที่น่าปรารถนาน่าชอบใจเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะทิฏฐิของเขาดีภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนพันธุ์อ้อยก็ดีพันธุ์ข้าวสาลีก็ดีพันธุ์ผลจันทร์ก็ดีอันบุคคลหมกไว้ในดินที่ชุ่มชื้นรสของน้ำรสของดินที่มันดูดซึมเข้าไปทั้งหมดย่อมเป็นของมีรสหวานน่ายินดีน่าชื่นใจข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะพืชพันธุ์นั้นดีกายกรรมวจีกรรมของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิก็ฉันนั้นย่อมเป็นไปเพื่อผลอันน่าปรารถนาเพราะทิฏฐิของเขาดีพระดาเห็นหรือไม่ว่าความเห็นชอบความดำริชอบมีความสำคัญต่อชีวิตของบุคคลอย่างไรเหมือนประทีปส่องทางเหมือนเมล็ดพืชที่ดีอำนวยประโยชน์เพื่อความสุขแก่บุคคลหาประมาณมิได้ดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะความแตกต่างระหว่างปุถุชนผู้มิได้สดับธรรมกับสาวกของพระอริยะผู้ได้สดับธรรมแม้จะยังเป็นปุถุชนอยู่ด้วยกันก็ตามก็คือปุถุชนผู้มิได้สดับธรรมเป็นผู้เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นในโลกียธรรมต่างๆอาทิว่าทรัพย์ของเราบุตรภรรยาก็ของเราสามีของเราเพื่อนของเรานั่นนี่ก็ของเราไม่รู้โทษของความยึดถือเมื่อสิ่งที่ยึดมั่นว่าเป็นของตนแปรปรวนไป
เพราะความไม่เที่ยงไม่อาจจะเหนี่ยวรั้งไว้ได้ก็เกิดทุกข์โทมนัสร่ำไห้รำพันตรอมใจหม่นไหมแม้กระนั้นก็ยังไม่รู้ว่านั่นเป็นเพราะโทษของความยึดมั่นถือมั่นกลับเห็นว่าเป็นเพราะความพลัดพรากบ้างเพราะผู้อื่นมาทำให้บ้างส่วนสาวกของพระอริยะผู้สดับธรรมศึกษาธรรมเรียนรู้ธรรมย่อมเป็นผู้คลายความยึดมั่นถือมั่นเพราะรู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุปัจจัยเมื่อสิ่งนั้นๆแปรปรวนไปเพราะความไม่เที่ยงก็รู้ว่าสิ่งนั้นแปรปรวนไปตามเหตุปัจจัยท่านไม่ต้องทุกข์โทมนัสไม่ร่ำไรรำพันไม่หม่นไม่ตรอมใจท่านอาศัยสิ่งต่างๆอย่างอิสระไม่เป็นทาสของสิ่งที่ต้องอาศัยจิตใจของท่านจึงปลอดโปร่งชื่นช่ำอยู่ด้วยธรรมมีสติปัญญาว่องไวรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่ตนและเป็นที่พึ่งทางใจแก่คนทั้งหลายผู้รู้จักเกี่ยวข้องนี่คืออานิสงส์ของการเรียนรู้ธรรมสดับธรรมและประพฤติธรรมครั้งหนึ่งพระสารีบุตรผู้เป็นธรรมเสนาบดีได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งของโลกชนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำเหลืองบ้างน้ำหนองบ้างลงบนแผ่นดินแผ่นดินก็มิได้เกียดชังสิ่งนั้นมิได้อิจฉาระอาใจต่อสิ่งนั้นคงรับไว้ด้วยอาการอย่างเดียวกันทั้งกองหยากเยื่อและดอกไม้ฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกันมีใจเช่นเดียวกับแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไม่มีประมาณไม่เลือกที่รักผลักที่ชังมีใจเสมอในบุคคลทั้งปวงไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนข้าแต่พระองค์ผู้เป็นพระจอมมุนีน้ำย่อมรับของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างลมก็พัดของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างไฟย่อมเผาของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างน้ำลมไฟย่อมไม่เกลียดชังไม่ระอิดระอาต่อของเหล่านั้นฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นมีใจเสมอด้วยน้ำลมและไฟไม่มีเวรกับใครไม่คิดเบียดเบียนใครอันว่าผ้าเช็ดธุลีย่อมเช็ดได้ทั้งของหอมและของเหม็นของสะอาดและของโสโครกเด็กจันทานถือตะกร้านุ่งผ้าเก่าเข้าไปยังบ้านหรือนิคมย่อมตั้งใจอ่อนน้อมเข้าไปโคที่เขาขาดแล้วได้รับการฝึกดีแล้วย่อมสงบเสงี่ยมเดินไปตามถนนหนทางตามตรอกเล็กซอกน้อยก็ไม่ได้เอาเท้าหรือเขากระทบกับอะไรฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นมีใจอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีเวรไม่คิดเบียดเบียนใครพระองค์ผู้เจริญพระธรรมเสนาบดีกราบทูลต่อไปว่าอันหนึ่งบุรุษหรือสตรีรุ่นหนุ่มสาวเป็นคนชอบประดับประดาอึดอัดระอาต่อซากศพงูหรือซากศพสุนัขที่มีคนเอามาผูกไว้ที่คอฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นย่อมอึดอัดระอาต่อกายอันเน่าเปื่อยนี้พระองค์ผู้เจริญอันว่าบุคคลผู้ประคองภาชนะน้ำมันข้นมีรูทะลุเป็นช่องเล็กช่องน้อยไหลออกไหลเข้าอยู่ชั้นใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นบริหารกายนี้ประคับประคองกายนี้ซึ่งเป็นรูทะลุเป็นช่องเล็กช่องน้อย
มีสิ่งปฏิกูลไหลเข้าไหลออกอยู่เนืองนิดข้าพระองค์ย่อมระอิดระอาต่อกายนี้อันหนึ่งบุรุษผู้ประคองถาดน้ำมันที่เต็มได้มีคนอื่นถือดาบอันคมกริบอยู่ข้างหลังพลางบังคับให้ถือถาดน้ำมันแต่โดยดีถ้าหากหกเพียงหยดเดียวจะประหารชีวิตเสียบุรุษนั้นย่อมตั้งใจประคับประคองถาดน้ำมันนั้นฉันใดข้าพระองค์ก็จะประคับประคองกายของตนฉันนั้นดูก่อนท่านผู้แสวงหาธรรมะพระตถาคตเจ้าและพระสาวกของพระตถาคตเจ้ามีพระสารีบุตรเป็นต้นเป็นอย่างนี้คือมีปกติอดทนในสิ่งที่คนทั้งหลายทนได้ยากเอาชนะในสิ่งที่คนทั้งหลายเอาชนะได้ยากและทำในสิ่งที่คนทั้งหลายทำได้ยากจึงได้รับสิ่งที่คนทั้งหลายรับได้ยากสิ่งที่ไม่น่ายินดีมักปลอมเข้ามาในรูปของสิ่งที่น่ายินดีสิ่งที่ไม่น่ารักมักมาในรูปสิ่งที่น่ารักทุกข์มักมาในรูปแห่งความสุขเพราะเหตุนั้นคนจึงประมาทกันนักดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะคนส่วนมากหลงไหลในมายาธรรมคือสิ่งที่กลับกรอกหลอกลวงยึดถือเอาว่าเป็นสัจธรรมคือของจริงจึงถูกมายาธรรมนั้นห้ำหั่นย่ำยีบีบคั้นหัวใจให้ต้องเศร้าโศกคร่ำครวญรำพันว่าสุขก็หาใช่สุขจริงไม่มันเป็นแต่เพียงทุกข์ที่ปลอมเข้ามาในรูปแห่งสุขหรือมีสุขเป็นเหยื่อล่อเล็กๆน้อยๆเหมือนศัตรูปลอมมาในรูปแห่งมิตรอันหนึ่งความสุขที่เกิดจากโลกียารมณ์รัชนียารมณ์นั้นล้วนเป็นทุกข์เป็นพื้นฐานก่อนแล้วจึงได้สุขความจริงก็คือความทุกข์ที่ลดลงเพราะบำบัดถูกวิธีเท่านั้นเองและมีความทุกข์ติดตามมาอีกอย่างกระชั้นชิดบำบัดได้คราวหนึ่งก็สมมุติเรียกว่าสุขคราวหนึ่งลาภผลซึ่งคนแสวงหากันนักหนาด้วยความยากเย็นลำบากนานาประการต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยงนั้นเมื่อได้มาแล้วหาใช่จะอำนวยความสุขให้ฝ่ายเดียวไม่มันมีความทุกข์ความกังวลใจแอบแฝงอยู่ด้วยต้องเฝ้าต้องระวังจนไม่เป็นอันกินอันนอนต้องเสียชีวิตในการป้องกันทรัพย์สินก็มียศแล้วก็ต้องมีความเป็นอยู่สิ้นเปลืองกว่าคนธรรมดาสามัญต้องหาทรัพย์มากขึ้นมักจะหาได้ไม่พอใช้ต้องมีภาระมากเวลาไม่เป็นของตนเป็นที่เกาะอาศัยของผู้อื่นจนนุงนังต้องพลอยทุกข์กับคนนั้นคนนี้บางคนพอมียศเข้าก็ลืมตัวไม่เป็นอยู่อย่างที่เคยเป็นเหตุให้เสียมิตรเสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องก็มีเพราะไปหลงติดยศอันเป็นเปลือกของคนจนแสงสว่างแห่งธรรมะไม่อาจจะส่องถึงใจได้ดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะเรื่องนี้อย่าพูดเพียงคฤหัสถ์เลยแม้บรรพชิตบางรูปก็เมายศเหมือนกันยิ่งยศสูงขึ้นอาสวะก็พลอยหนาขึ้นตามมันย้อมจิตใจให้มัวเมาและเมาหนักขึ้นเพราะเปลือกหนาขึ้นอยู่ในแวดวงของลาภยศสรรเสริญเสียจนเคยตัวทำผิดไม่มีใครกล้าติเตียนทำถูกเล็กๆน้อยๆคนก็คอยชมแล้วชมอีกจนใจเหลิงเพราะสรรเสริญเหมือนเหล้าหวานชวนให้เพลินดื่มเท่าไหร่ก็ไม่พอเผลอตัวได้ง่ายดื่มเหล้าเสียอีกยังยั้งได้ง่ายกว่า
และมีคนคอยช่วยยับยั้งส่วนสรรเสริญมาจากผู้อื่นยั่วยวนใจอยู่เสมออยากได้รับยิ่งขึ้นกว่าเก่าที่เคยได้รับเมื่อไม่ได้รับดังปรารถนาก็ร้อนใจหรือเมื่อถูกนินทาก็เร่าร้อนยิ่งขึ้นนี่คือโทษของลาภยศสรรเสริญเท่าที่พอมองเห็นได้มันเป็นสุขที่คู่กับทุกข์จึงเป็นสุขปลอมหาใช่สุขแท้ไม่สุขแท้จะต้องเกิดจากคุณธรรมจากการทำความดีทำความเพียรเพื่อลดละอาสวะสิ่งหมักดองในสันดานที่ทำให้มืดมนกิเลสลดลงได้เท่าใดทุกข์ก็ลดได้มากเท่านั้นเมื่อทุกข์ลดลงถึงที่สุดก็เรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์คือนิพพานเหมือนเมื่อความร้อนลดลงถึงที่สุดก็เป็นสภาพที่เย็นที่สุดนี่คือความสุขแท้ไม่มีความทุกข์แอบแฝงมาด้วยมีความเย็นใจเป็นรางวัลพร้อมกันนั้นความรู้แจ้งตามความเป็นจริงในสิ่งทั้งปวงก็สว่างไสวขึ้นในดวงจิตเหมือนประทีปที่ถูกจุดขึ้นย่อมทำหน้าที่หลายอย่างพร้อมกันคือกำจัดความมืดยังแสงสว่างให้เกิดขึ้นเผาเชื้อคือน้ำมันให้สิ้นไปเป็นต้นอีกอย่างหนึ่งความที่บุคคลได้อบรมจิตและปัญญามาน้อยแสงสว่างในดวงจิตจึงมีน้อยไม่อาจจะมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้จึงถูกหลอกอยู่เรื่อยไปถูกโลกิยธรรมคือลาภบ้างยศบ้างเสียงสรรเสริญบ้างหลอกเอามอมให้เมาอยู่เป็นเนืองนิดจนปัญญามืดมนลงไม่สามารถที่จะรู้เห็นตามที่เป็นจริงของชีวิตได้ลาภและยศนั้นเป็นเหยื่อของโลกที่น้อยคนนักจะสละและวางได้หรือได้แล้วจะไม่เมาจึงมีเรื่องแย่งลาภแย่งยศกันอยู่เสมอเหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกินแต่หารู้ไม่ว่าเหยื่อนั้นมีเบ็ดเกี่ยวอยู่ด้วยหรือเหมือนไก่ที่แย่งไส้เดือนกันแล้วจิกตีกันทำลายกันจนพินาศกันไปทั้งสองฝ่ายน่าสังเวชสลดใจยิ่งนักถ้ามนุษย์ในโลกนี้ลดความโลภลงมีการเผื่อแผ่เจือจานโอบอ้อมอารีถ้าเขาลดโทสะลงมีความเห็นอกเห็นใจกันมีเมตตากรุณาต่อกันและลดโมหะลงไม่หลงงมงายใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาและดำเนินชีวิตโลกนี้จะน่าอยู่อีกมากแต่ช่างเขาเถอะหน้าที่โดยตรงและเร่งด่วนของเราก็คือลดความโลภความโกรธและความหลงของเราเองให้น้อยลงแล้วเราก็จะประสบกับความสุขความเยือกเย็นขึ้นมากเหมือนคนไข้ที่ลดไข้ได้มากเท่าใดความสบายกายก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นเสียงธรรมเสียงเทศสร้างสุขสีธรรมะสนอกว่าดนตรีเพราะพริ้งนำจิตจากอเวจีมืดจัดท่านเอ่ยสุขสว่างสลายทุกข์ทิ้งสนอแท้เสียงธรรม
เจริญสุขสวัสดีเพื่อนนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ดูก่อนท่านผู้เจริญคนชั่วเมื่อขณะทำชั่วอยู่และกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเขากระยิมยินดีว่าเขาเก่งกล้าสามารถทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครกล้าทักท้วงเขายิ่งเหิมเกริมทำชั่วต่อไปอย่างเมามันแม้ผู้หวังดีจะตักเตือนท้วงติงก็ดูหมิ่นผู้ตักเตือนนั้นว่าเป็นผู้เยาว์กว่าบ้างมีศักดิ์ศรีน้อยกว่าบ้างเขาหลงตนหลงอำนาจวาสนาอันเป็นของชั่วคราวแต่เมื่อใดกรรมชั่วอันเขาสั่งสมวันละน้อยเพิ่มพูนมากขึ้นและวิบากแห่งกรรมดีแต่เก่าก่อนก็ร่อยหลอลงวันละน้อยจนหมดสิ้นไม่มีแรงต้านทานอีกแล้วเมื่อนั้นเขาต้องเสวยกรรมอันทารุณแสบเผ็ดและไม่มีสิ่งใดทัดทานได้เมื่อนั้นแหละเขาย่อมจะรู้สึกตัวแต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้วกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผลเหมือนน้ำนมที่รีดใหม่ในขณะนั้นยังไม่ทันแปรไปภิกษุทั้งหลายบาปกรรมก็ย่อมตามแผดเผาคนพาลเหมือนไฟที่เท่ากรบไว้ดูก่อนท่านผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรมบุคคลบางคนเมื่อทำกรรมชั่วลงไปแล้วกรรมนั้นยังไม่ให้ผลก็สำคัญผิดว่าผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มีจึงชราใจทำอีกและทำไปเรื่อยๆเหมือนเด็กน้อยเหยียบฐานไฟที่เท่ากรบไว้เข้าใจว่าไฟไม่ร้อนแต่พอเท่าที่กรบไว้นั้นออกไปสิ้นไฟย่อมไหม้เขาให้เร่าร้อนฉันใดบุคคลผู้มีกรรมชั่วก็ฉันเดียวกันเมื่อกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเพราะผลแห่งกรรมดีบางอย่างคุ้มครองอยู่เขาย่อมประมาทเพลิดเพลินในการทำชั่วนั้นเมื่อไฟไหม้บ้านภาชนะเครื่องใช้ที่เจ้าของนำออกไปได้ของนั้นก็เป็นประโยชน์แก่เจ้าของที่นำออกไปได้ส่วนภาชนะของใช้ที่เจ้าของนำออกไม่ได้ก็ถูกไฟไหม้วอดวายอยู่ณที่นั้นเองฉันใดเมื่อโลกนี้ถูกไฟคือความแก่ความตายไหม้อยู่ก็ฉันนั้นคือผู้ฉลาดย่อมนำของออกด้วยการให้ทานของที่บุคคลให้แล้วชื่อว่านำออกดีแล้วมีความสุขเป็นผลส่วนของที่ยังไม่ได้ให้หาเป็นเช่นนั้นไม่แต่โจรอาจขโมยเสียบ้างไฟอาจจะไหม้เสียบ้างอีกอย่างหนึ่งเมื่อความตายเข้ามาถึงบุคคลย่อมสละทรัพย์สมบัติและแม้สรีระของตนไว้นำไปไม่ได้เลยผู้มีปัญญาความรู้ความจริงในข้อนี้แล้วพึงบริโภคใช้สอยพึงให้เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นเมื่อได้ให้ได้บริโภคตามสมควรแล้วเป็นผู้ไม่ถูกติเตียนย่อมเข้าสู่ฐานะอันประเสริฐพระพุทธองค์ตรัสว่าความตนีลาภเป็นความโง่เขลาเหมือนชาวนาผู้ไม่ฉลาดไม่ยอมหว่านพันธุ์ข้าวลงในนาเขาเก็บพันธุ์ข้าวปลูกไว้จนเน่าและเสียไม่สามารถจะปลูกได้อีกข้าวเปลือกที่หว่านลงแล้ว1 เมล็ดย่อมได้ผล1 รวงฉันใดทานที่บุคคลทำแล้วก็ฉันนั้นย่อมมีผลมากมีผลไพศาลการรวบรวมทรัพย์ไว้โดยไม่ได้ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ทรัพย์นั้นจะมีคุณค่า
น้อยสะอาดเยือกเย็นน่ารื่นรมมหาชนย่อมได้อาศัยนำไปอาบดื่มและใช้สอยตามต้องการโภชนะของคนดีย่อมเป็นดังนี้หาหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ดูก่อนท่านทั้งหลายนักกายกรรมผู้มีกำลังมากหรือนักมวยปล้ำซึ่งมีพลังมหาศาลนั้นก่อนที่จะได้กำลังมาเขาก็ต้องออกกำลังไปก่อนการเสียสละนั้นก็คือการได้มาซึ่งผลอันเลิศในบั้นปลายผู้ไม่ยอมเสียสละอะไรย่อมไม่ได้อะไรเลยจงดูเถิดมนุษย์ทั้งหลายย่อมรดน้ำต้นไม้ที่โคนแต่ไม้นั้นย่อมได้ผลที่ปลายท่านทั้งหลายจงพิจารณาดูความจริงตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเถิดคือแม่น้ำสายใดเป็นแม่น้ำตายไม่ไหลถ่ายเทไปสู่ที่อื่นหยุดนิ่งขังอยู่ที่เดียวแม่น้ำสายนั้นย่อมพลันตื้นเขินและสกปรกเน่าเหม็นเพราะสิ่งสกปรกตกลงมามิได้ถ่ายเทนอกจากนี้บริเวณใกล้ๆแม่น้ำสายนั้นจะหาพันธุ์พืชธัญญาหารที่สวยสดก็หายากแต่แม่น้ำสายใดไหลเอื่อยลงสู่ทะเลหรือแตกสาขาออกไปไหลเรื่อยไปมันไม่รู้จักหมดสิ้นคนทั้งหลายได้อาศัยอาบดื่มและใช้สอยตามปรารถนามันจะใสสะอาดอยู่เสมอไม่มีวันเหม็นเน่าหรือสกปรกได้เลยพืชพันธุ์ธัญญาหารณบริเวณใกล้เคียงก็เขียวสดสวยงามบุคคลผู้ตระหนี่มีมือไม่ปล่อยแล้วเมื่อได้ทรัพย์ก็เก็บตุนไว้ไม่ถ่ายเทให้ผู้อื่นบ้างก็เหมือนกับแม่น้ำตายไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใครส่วนผู้ไม่ตระหนี่เป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลเอื่อยอยู่เสมอกระแสไม่ขาดทั้งยังเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นสาธุชนได้ทรัพย์แล้วพึงบำเพ็ญตนเสมือนแม่น้ำที่ไหลใสสะอาดไม่พึงเป็นเช่นแม่น้ำตายเพราะฉะนั้นบุคคลไม่ควรประมาทว่าบุญหรือบาปแม้เพียงเล็กน้อยจะไม่ให้ผลหยาดน้ำไหลลงทีละหยดยังทำให้หม้อน้ำเต็มได้การสั่งสมบุญหรือบาปแม้ทีละน้อยก็ฉันนั้นผู้สั่งสมบุญย่อมเปี่ยมล้นไปด้วยบุญผู้สั่งสมบาปย่อมเพียบแปร่ไปด้วยบาปอนิจจาชีวิตทาสช่างลำบากและกังวลเสียมิกะไรรับใช้ใกล้ชิดเกินไปก็หาว่าประจบสพห่างเหินไปหน่อยเขาก็หาว่าทอดทิ้งธุระของนายพูดเสียงค่อยเขาก็ว่าไม่เต็มใจตอบพูดเสียงดังไปหน่อยเขาก็ว่ากระโชกโฮกฮากใครเล่าจะสามารถรับใช้นายได้อย่างสมบูรณ์ชีวิตทาสเป็นชีวิตที่ลำเค็ญเหนื่อยยากทั้งที่เป็นอย่างนี้คนทาสส่วนมากก็เป็นคนซื่อสัตย์เสียสละและกตัญญูเสรีชนด้วยซ้ำไปส่วนมากคอยแต่ตลบตะแลงเอารัดเอาเปรียบและคดโกงมีตัวอย่างที่หาได้ง่ายสำหรับทาสซึ่งซื่อสัตย์กตัญญูและเสียสละต่อนายของตนแต่สำหรับนายแล้วหาได้ยากเหลือเกินที่จะเพียงแต่เสียสละเพื่อทาสเท่านั้นอย่าพูดถึงความซื่อตรงเลยนายส่วนมากมักจะใช้ทาสไม่เป็นเวลาใช้วาจาหวานล้อมให้ทาสหวังอย่างลมๆแรงๆเหนียวบำเหน็จทำความผิดน้อยก็เป็นความผิดมากส่วนความดีความชอบนั้นมิค่อยจะได้พูดถึงอันม้าอั
อัสดรนั้นคือสัตว์ผสมระหว่างม้าและลาคือแม่เป็นม้าพ่อเป็นลาลูกออกมาจึงได้ลักษณะที่ดีเยี่ยมคือได้ลักษณะเร็วจากแม่และได้ลักษณะอดทนจากพ่อม้าเป็นสัตว์ที่มีฝีเท้าเร็วมากจนได้นามอีกอย่างหนึ่งว่ามโนมัยหมายความว่าสำเร็จเร็วดั่งใจส่วนลานั้นทนทานมากในการนำภาระหนักปีนที่โกรกชันได้เก่งเมื่อลักษณะทั้งสองประการมารวมกันคือทั้งเร็วและทนก็เป็นคุณลักษณะที่ดีเยี่ยมหันมามองดูมนุษย์เราผู้ใดมีคุณลักษณะทั้งสองอย่างคือทั้งเร็วและอดทนผู้นั้นก็จัดได้ว่าประเสริฐคนบางคนมีสติปัญญาดีรู้อะไรได้เร็วแต่ไม่ทนทานอ่อนแอเบื่อหน่ายงานง่ายจับจดในที่สุดก็เอาดีไม่ค่อยจะได้ส่วนบางคนทนทานบึกบึนแต่ขาดสติปัญญารู้อะไรได้ช้าจึงทำให้เสียเวลามากเกินไปในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและคนในโลกส่วนมากก็มักจะได้ลักษณะเดียวแต่ดูเหมือนพระศาสดาจะทรงสรรเสริญความเพียรพยายามมากอยู่เมื่อได้พยายามแล้วไม่สำเร็จสมประสงค์ใครเล่าจะลงโทษผู้นั้นได้กล่าวถึงสัตว์อาชาไนยหมายถึงสัตว์ที่ได้รับการฝึกฝนแล้วให้ควรแก่การงานประเภทนั้นๆโดยนัยยะนี้สัตว์ทุกประเภทสามารถเป็นอาชาไนยถ้าได้รับการฝึกให้เหมาะแก่การใช้งานแต่บรรดาอาชาไนยด้วยกันบุรุษอาชาไนยหรือคนอาชาไนยประเสริฐที่สุดเพราะเหตุนี้พระตถาคตเจ้าจึงตรัสว่าบรรดามนุษย์ด้วยกันคนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐที่สุดคำว่าฝึกตนนั้นหมายถึงฝึกจิตของตนให้ดีงามรับได้ทนได้แม้ในภาวะที่คนทั่วๆไปรู้สึกว่าไม่น่าจะทนได้การฝึกจิตก็เหมือนกันกับการยกน้ำหนักต้องค่อยทำค่อยไปเมื่อได้ที่แล้วก็เป็นจิตที่ทนทานและมีอภินิหารเป็นอัศจรรย์ดูก่อนสุทัตตะผู้ตื่นอยู่มิได้หลับย่อมรู้สึกว่าราตรีหนึ่งยาวนานผู้ที่เดินทางจนเมื่อยล้าแล้วรู้สึกว่าโยชน์หนึ่งเป็นหนทางที่ยืดยาวแต่สังสารวัฏคือการเวียนเกิดเวียนตายของสัตว์ผู้ไม่รู้พระสัจธรรมยังยาวนานกว่านั้นดูก่อนสังสารวัฏนี้หาเบื้องต้นเบื้องปลายได้โดยยากสัตว์ผู้พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆและการเกิดบ่อยๆนั้นตถาคตกล่าวว่าเป็นความทุกข์เพราะสิ่งที่ติดตามความเกิดมาก็คือความแก่ชราความเจ็บปวดทรมานและความตายความต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักความต้องประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักความแห้งใจความคร่ำครวญความทุกข์กายทุกข์ใจและความคับแค้นใจอุปมาเหมือนเห็ดซึ่งโผล่ขึ้นมาจากดินและนำดินติดขึ้นมาด้วยหรืออุปมาเหมือนโคซึ่งเทียมเกวียนแล้วจะเดินไปไหนก็มีเกวียนติดตามไปทุกคนทุกแห่งสัตว์โลกเกิดมาก็นำทุกข์ประจำสังขารติดมาด้วยตราบใดที่เขายังไม่สลัดความพอใจในสังขารออกความทุกข์ก็ย่อมติดตามไปเสมอเหมือนโคที่ยังมีแอกเกวียนครอบคออยู่ล้อเกวียนย่อมติดตามไปทุกฝีก้าว
บัณฑิตเมื่อประสบลาภผลมีความเจริญรุ่งเรืองย่อมสงเคราะห์คนอื่นด้วยธรรมวิธีคือทางอันถูกต้องและแนะนำในสิ่งที่ควรแนะนำให้สิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์หาโทษมิได้เมื่อประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรมไม่นำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเหมือนอ้อยเข้าสู่หีบยนต์ก็ไม่ทิ้งรสหวานคชสารเข้าสู่สงครามอยู่ท่ามกลางอันตรายก็ไม่ทิ้งลีลาอันสง่างามทองคำแม้เข้าสู่เบ้าสูบก็ไม่กลับกลายเป็นทองแดงหรือกระเบื้องคนพาลยิ่งประสบทุกข์ยิ่งทิ้งธรรมละเมิดธรรมและจะละเมิดธรรมมากขึ้นเมื่อประสบผลดีมีความสุขแต่บัณฑิตมีลักษณะตรงกันข้ามยิ่งประสบทุกข์ยิ่งเห็นธรรมและเมื่อประสบความสุขมีลาภสรรเสริญก็ยิ่งจะได้โอกาสประพฤติธรรมมากขึ้นสัตว์ทั้งหลายย่อมสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายสัตว์ทั้งหลายต่างปรารถนาความสุขสบายเกลียดหน่ายต่อความทุกข์สิ่งที่สัตว์รักที่สุดก็คือชีวิตสิ่งที่สัตว์กลัวที่สุดก็คือความตายคนอาจจะยอมเสียสละคนอื่นสมบัติอื่นตลอดจนอวัยวะบางส่วนเพื่อให้ชีวิตคงอยู่ชีวิตมีค่าสูงสุดผู้ที่เรารักที่สุดก็คือผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราได้แก่มารดาบิดาผู้ที่ชังที่สุดคือผู้ที่เอาชีวิตของเราไปเราอาจจะรู้สึกภูมิใจเมื่อได้ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ผู้อื่นแต่เราจะได้ภูมิใจที่สุดเมื่อได้ให้ชีวิตแก่ผู้อื่นทรัพย์ภายนอกเราเกิดมาเราไม่ได้เอามาด้วยแม้เมื่อเราตายไปเราก็เอามันไปด้วยไม่ได้จำต้องทิ้งไว้ให้คนอื่นใช้สอยแม้เมื่อคนอื่นนั้นตายเขาก็เอาไปด้วยไม่ได้ต้องทิ้งไว้ให้คนอื่นอีกถ้าคนอื่นตายหมดของเหล่านั้นก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เพราะมันเป็นสมบัติของโลกเราเกิดมาเราก็ยืมโลกใช้ชั่วคราวเมื่อเราไม่จำเป็นจะใช้ก็ส่งคืนแก่โลกเท่านั้นเองฉะนั้นจะมามัวห่วงใยอะไรกับของคนอื่นการที่ท่านเอาชนะสิ่งยั่วยวนต่างๆได้ไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งยั่วยวนต่างๆอันยั่วให้กำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงและมัวเมานั่นเรียกว่าท่านเป็นผู้ชนะตนเองการชนะตนเองนี้เป็นสิ่งที่ชนะได้ยากชนะคนอื่นง่ายกว่าคนที่ชนะตัวเองจึงมีน้อยแต่ใครสามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่กลับแพ้อีกเราเรียกว่าเป็นยอดนักรบในสงครามชีวิตซึ่งยืดเยื้อยืนนานที่สุดกว่าสงครามใดๆถ้าบุคคลสามารถได้สิ่งที่ตนประสงค์ด้วยจิตง่ายๆเพียงแต่บูชาเพลิงถวายเทพเจ้าแล้วในโลกนี้ใครเล่าจะเป็นผู้ยากจนแร้นแค้นใครเล่าจะพลาดจากสิ่งที่ตนประสงค์ท่านอาจพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองไว้ว่าหากใครสักคนหนึ่งกระโจนลงไปในกองเพลิงเพื่อนำเอาตัวเองเป็นเครื่องบูชาเทพเจ้าคนนั้นก็ต้องตายเปล่าเทพเจ้าจะช่วยอะไรไม่ได้เลย
เมื่อเป็นเช่นนี้อะไรเล่าจะช่วยให้เราบรรลุถึงจุดประสงค์ได้นอกจากตัวของเราเองตนเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเมื่อปรารถนาสิ่งใดก็จงเอาตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งพยายามบากบั่นไปในทางที่ชอบเพื่อให้บรรลุผลที่ต้องการนั้นๆอิงอามิสกลายเป็นพิษขึ้นมาเพราะความประมาทพลาดพลั้งหรือเพราะเสวยสุขนั้นมากเกินไปอีกประการหนึ่งผู้มีทรัพย์มียศมีเกียรติหลงอยู่ในทรัพย์ยศและเกียรตินั้นสำคัญมั่นหมายว่าโลกียสุขนี้เท่านั้นคือสุขแท้เป็นสุขที่ตนพึงแสวงหาแม้ยังไม่ได้ก็ดิ้นรนแสวงหาอย่างเอาตัวตนมีชีวิตจิตใจเข้าไปแลกเมื่อได้แล้วก็เพลิดเพลินอยู่ชั่วเวลาหนึ่งใจก็ร่านหาความสุขอย่างใหม่ต่อไปแต่ล้วนเป็นความสุขที่ต้องอาศัยผู้อื่นสิ่งอื่นจึงเหมือนสุขของขอทานมีการแสวงหามากมีปัญหามากส่วนความสุขของพระอริยเจ้าไม่ต้องมีการแสวงหามากและไม่มีปัญหาจึงเป็นความสุขที่ประณีตกว่าสงบเยือกเย็นและเป็นไทยไม่ต้องตกเป็นทาสของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียก่อนแล้วจึงจะสุขเป็นความสุขที่เกิดจากตนเองเป็นอิสระอยู่เหนือการครอบงำของกิเลสพ้นเงื้อมือแห่งมารสงบเยือกเย็นและเป็นไทยไม่ต้องตกเป็นทาสของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียก่อนแล้วจึงจะสุขเป็นความสุขที่เกิดจากตนเองเป็นอิสระอยู่เหนือการครอบงำของกิเลสพ้นเงื้อมือแห่งมารสงบเยือกเย็นและเป็นไทยไม่ต้องตกเป็นทาสของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียก่อนแล้วจึงจะสุขเป็นความสุขที่เกิดจากตนขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้พุทธบริษัททั้งหลายณ บัดนี้ถึงเวลาของการฟังปาฐกถาธรรมะ
อันเป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วขอให้ทุกท่านอยู่ในอาการสงบอยู่ข้างล่างก็อย่ามัวเดินไปเดินมาหาที่นั่ง